แอมป์จิ๋ว600 วัตต์ 2.0 Channel ของทางแบรนด์ไดยิม่าในชื่อรุ่นว่า A07 Max เป็นแอมป์จิ๋วที่มีคุณภาพเสียงระดับ Hi-Fi สามารถบิดโมโนได้เสียงจะดีขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยครับสวัสดีครับพบกับแมวในช่องยานแมวคลิปนี้แมวก็จะพามารีวิวแอมป์จิ๋วที่มีกำลังขับสูงคุณภาพเสียงดีราคาจับต้องได้ง่ายแถมหน้าตาค่อนข้างที่จะหล่อเหลามากนะครับเพราะว่าเขามีเคสอลูมิเนียมมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยโดยตัวที่แอดนำมาก็จะเป็นของทางแบรนด์ไอยิม่าครับในชื่อรุ่นว่า A07 Max โดยตัว A07 Max ตัวเขาก็จะเป็นแอมป์จิ๋วระบบ 2.0 Channel นะครับผมแล้วก็สามารถบิดโมโนกลายเป็นระบบ 1.0 Channel ได้ด้วยในส่วนของตัวกำลังขับของเขานะครับผมกำลังขับรวมก็จะอยู่ที่600 วัตต์ครับโดยจะแบ่งเป็นในส่วนตัว Stereo Mode 2.0 Channel อยู่ที่ข้างละ300 วัตต์ที่โหลด4โอห์มนะครับแล้วก็ระบบโมโน 1.0 Channel ก็อยู่ที่600 วัตต์ที่โหลด2โอห์มนะครับผมก็ถือว่ามีกำลังขับค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับผมแต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงนะครับกำลังขับมันสูงแต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเพราะว่าไส้ในที่เขาให้มาเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับผมเนี่ยคุณดูตามรูปได้เลยนะครับเขาบอกว่าตัวคาปาที่เขาให้มานะครับผมก็จะเป็นของทางวีมาไวมาที่เป็นของทางเยอรมันครับผมแล้วก็คาปาสำรองไฟก็จะเป็นของทางรูบิคอนที่เป็นของทางแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วก็ตัว IC น่าจะเป็น IC Regulator นะครับผมก็จะเป็นของทางบริษัท TI หรือว่า Texas Instruments ที่เป็นของทางอเมริกาหรือว่าจะเป็นในส่วนตัวขดลวดเหนี่ยวนำตัว L นะครับผมก็จะใช้เกรดที่มันดีกว่าแอมป์จิ๋วทั่วไปด้วยนะครับผมก็ถือว่าไส้ในค่อนข้างที่จะดูดีมากแล้วน้ำเสียงเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับผมแล้วยังไม่หมดนะตัวเขาก็สามารถเปลี่ยนออฟแอมได้อยู่2ตัวนะครับโดยจะเป็นออฟแอมที่มันเป็นขนาดปกติมีซ็อกเก็ตถอดเข้าถอดออกได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มด้านไส้ในนะครับผมแล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยแอบสปอยไว้เลยนะครับว่าดีมากนะครับผมวันนี้ไม่ได้พูดลอยๆนะเพราะว่าแอดเอาไปลองมาเรียบร้อยในส่วนตัวราคาของเขานะครับผมก็จะมีอยู่2ราคาครับราคาแรกก็จะอยู่ที่ราคา 2,500 บาทนะครับผมโดยราคาเนี้ยเป็นราคาที่รวมแหล่งจ่ายไฟก็คือรวมอะแดปเตอร์ด้วยนะครับผมคุณไม่ต้องไปหาซื้อแหล่งจ่ายไฟเลยเพราะว่าตัวราคา 2,500 เขาจะแถมตัวอะแดปเตอร์36โวลต์มาให้นะครับผมแล้วก็อีกราคาหนึ่งก็จะอยู่ที่ 2,700 บาทก็จะเป็นราคาที่แถมตัวอะแดปเตอร์48โวลต์มาให้นะครับผมก็แนะนำเลยว่าให้อัพไปตัว 2,700 บาทครับคุณก็จะได้อะแดปเตอร์48โวลต์มาให้ได้ใช้งานแบบว่าไม่ต้องไปหาซื้อแยกเลยนะครับผมแล้วอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขาเป็นอะแดปเตอร์แบบแกนด้วยนะครับผมหรือว่าแกลเลียมไนไตร์ก็ถือว่าโคตรจะเด็ดเลยนะครับผมซึ่งราคาเนี้ยบอกได้เลยนะครับว่าไม่แพงเพราะว่าแค่อะแดปเตอร์มันก็ปาไป800 บาทนะครับถ้าคุณไปซื้อแยกถ้าหากว่าใครอยากได้แอมป์จิ๋วตัวเนี้ยเดี๋ยวแอดแมวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์คุณก็กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมแล้วก็แอดแมวก็ต้องขอบคุณทาง Ayima Official ของทางจีนด้วยนะครับที่ได้ติดต่อแอดแมวมาแล้วก็ส่งแอมป์จิ๋วตัว A07 Max ตัวเนี้ยมาจากจีนเพื่อให้แอดแมวรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมแอดแมวก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ Ayima ด้วยนะครับผมที่ได้เป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้โอเคครับเรามาดูหน้าตาตัวกล่องกันเลยนะครับหน้าตาตัวกล่องเขาก็จะเป็นกล่องลังกระดาษสีขาวแบบนี้นะครับผมสกรีนมาให้ค่อนข้างที่จะครบมากไม่ว่าจะเป็นชื่อแบรนด์ชื่อรุ่นหน้าตาตัวแอมป์กำลังขับแล้วก็บ่งบอกด้วยนะครับผมว่าเป็นแอมแบบว่า power amplifier นะครับซึ่งแอมจิ๋วตัวนี้แอดแมวก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวเขาไม่ใช่แอมจิ๋วแบบอินเตอร์เกตแอมนะครับอินเตอร์เกตแอมก็พวกแอมจิ๋วที่เขารวมภาคแดกภาคปีโทนภาค power ไว้ในตัวนะครับผมแต่ว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยจะเป็นแอมจิ๋วที่มีแค่ภาค power amp ภายในตัวเองเพียงเท่านั้นนะครับผมเอาง่ายๆถ้าคุณคิดภาพไม่ออกก็ค
คิดถึงแอมป์จิ๋วพวก ZK 2001 ZK 1602 ZK 302นะครับเพราะว่าแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยมันจะเหมือนแอมป์จิ๋วพวกนั้นเด๊ะๆเลยนะครับผมก็คือว่าไม่มีตัวรับสัญญาณบลูทูธไม่มีปุ่มปรับเสียงแหลมเสียงเบสนะครับผมมีแค่ภาคขยายที่เป็นภาค power อย่างเดียวเพียงเท่านั้นนะครับซึ่งแบบนี้มันก็จะดีอย่างเสียอย่างนะครับผมก็คือว่าคุณจะขาด input ที่หลากหลายแต่ว่าคุณจะสามารถนำไปขับลำโพงที่หลากหลายได้นะครับผมเพราะว่าแบบเนี้ยเขาสามารถนำไปขับในส่วนของตัวลำโพง full range ที่มันเป็นลำโพง1ทาง2ทาง3ทางได้นะครับผมหรือว่าจะเอาไปขับตัวลำโพงซับอย่างเดียวตัวลำโพงเสียงกลางอย่างเดียวหรือว่าตัวลำโพงทวิตเตอร์อย่างเดียวก็สามารถขับได้นะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับตัวสัญญาณที่คุณส่งเข้าไปยังแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านอื่นๆของตัวกล่องกันนะครับผมด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยครับด้านหลังก็จะบ่งบอกตัวสเปคคร่าวๆนะครับผมบนสุดนะครับผมเขาก็จะบอกว่าในส่วนของตัว Stereo Mode นะครับเขาก็จะมี Output สูงสุดอยู่ที่ข้างละ300 วัตต์ที่โหลด4โอห์มนะครับผมในส่วนตัวค่ายมีแดนก็รองรับตั้งแต่4โอห์มถึง8โอห์มนะครับสำหรับ Stereo Mode นะแล้วก็ตัว Mono Mode นะครับผมก็จะมีค่า Output อยู่ที่600 วัตต์ที่โหลด2โอห์มนะครับผมแล้วก็ค่ายมีแดนก็รองรับตั้งแต่2ถึง8โอห์มในส่วนตัวAUX ที่เป็น Output นะครับผมซึ่งไอตัวแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยเขาจะมี Line Out ให้ด้วยนะครับ Line Out ก็จะส่ง Output Max อยู่ที่1โวลต์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการตอบสนองความถี่นะครับก็ตั้งแต่20ถึง20 kHz นะครับผมก็บวกลบอยู่ที่1เดซิเบลแล้วก็ในส่วนตัวค่า Signal to Noise Ratio ก็อยู่ที่มากกว่าหรือเท่ากับ110เดซิเบลนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวค่าความเพี้ยนก็อยู่ที่ 0.007% นะครับผมในส่วนตัวค่า Input นะครับผมที่เป็นค่าความไวก็จะอยู่ที่1โวลต์ครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับตรงเนี้ยค่าการตอบสนองความถี่นะครับแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยเขาสามารถตอบสนองความถี่ตั้งแต่20 Hz ถึง 20,000 Hz นะครับเราก็เลยสามารถขับได้หลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกลำโพงย่านต่ำย่านกลางย่านสูงคุณสามารถขับได้หมดเลยหรือว่าคุณจะขับแบบว่า full range เลยก็ได้เช่นกันนะครับผมประมาณนี้ด้านล่างเขาก็บ่งบอกนะครับผมว่าแบรนด์อายิมาเป็นของทางที่ไหนนะครับผมก็มีมาให้ตามนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับผมนี่ก็คืออุปกรณ์ภายในกล่องนะครับอย่างแรกก็จะเป็นตัวคู่มืออย่างที่2ก็จะเป็นตัววารันตีการ์ดอย่างที่3ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับผมสำหรับจ่ายไฟให้แอมป์จิ๋วก็มีมาให้ครบอย่างที่4ก็จะเป็นตัวแอมป์นะครับผมประมาณนี้ก็หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว2อันกันก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวารันตีการ์ดครับไม่มีอะไรนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคู่มือครับซึ่งผมค่อนข้างที่จะชอบของทางแบรนด์อายิมานะครับผมเพราะว่าแอมป์จิ๋วของเขาทุกตัวเลยเขาจะแถมในส่วนของตัวคู่มือมาให้นะครับคู่มือก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับเขาก็จะบอกว่าแอมป์จิ๋วของเขานะครับผมมีอินเทอร์เฟซการเชื่อมต่ออะไรบ้างคุณก็ดูตามนี้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็จะมีกราฟให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟการตอบสนองความถี่กราฟ FFT นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสเต็ปการใช้งานนะครับแล้วก็มีตัว Signal to Noise Ratio ให้ด้วยนะครับผมค่าความเพี้ยนก็เป็นค่าที่วัดจากตัวโปรแกรมจริงๆนะครับผมไม่ใช่ค่าที่มโนขึ้นมานะอันนี้ก็จะเป็นค่ากำลังวัตต์ที่เป็นกำลังวัตต์ขาออกนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับไอตัวแหล่งจ่ายไฟแล้วก็เกี่ยวข้องกับไอตัวค่าอิมพีแดนซ์นะครับเขาจะบอกหมดนะครับผมว่าคุณใช้ไฟเลี้ยงเท่าไหร่ลงความต้านทานเท่าไหร่ได้กำลังขับ
แต่ละโหมดเท่าไหร่นะครับผมคุณก็สามารถดูได้ตามนี้เลยหรือว่าคุณจะดูภาพใหญ่เลยก็ได้นะครับมันจะได้ดูง่ายซึ่งผมก็แนะนำว่าให้ใช้แหล่งจ่ายไฟที่เป็นแหล่งจ่ายไฟ48โวลต์5แอมป์ขึ้นไปนะครับผม5ถึงประมาณสัก12แอมป์คุณก็จะได้กำลังขับที่มันค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับแล้วก็เขาจะมีไดอะแกรมสำหรับการเชื่อมต่อตัวแอมป์ด้วยนะครับผมก็จะมีว่าป้อนอินพุตเข้าทางช่องทางไหนต่อตัวลำโพงที่ตรงไหนนะครับผมแล้วก็เขาจะมี Line Out ให้ด้วยซึ่ง Line Out ของเขาเนี่ยคุณสามารถนำไปเชื่อมต่อพวก Active Subwoofer ได้นะครับผม Active Subwoofer ก็คือว่ามันจะเป็นลำโพง Subwoofer ที่มันมีตัวแอมภายในตัวนะครับแล้วก็เอาไปเชื่อมต่อพวก Amplifier ตัวอื่นได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถัดมาครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานโมโนโหมดนะครับผมถ้าหากว่าคุณสับสวิตช์บิตโมโนโหมดนะครับคุณก็ต้องมาต่อ2ช่องบนนะครับผมเขาจะมีบวกลบมาให้อีกแล้วก็ด้านข้างก็ต่อสัญญาณเข้าปกตินะครับแล้วก็ในกรณีที่ว่าคุณอยากจะใช้แอมป์2ตัวขับช่วยกันนะครับผมตัวนึงขับลำโพงซ้ายตัวนึงขับลำโพงขวาคุณก็สามารถเปิดแบบว่าบิตโมโนทั้ง2อันก็ได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าในรูปเขาจะเป็นโมโน1สเตอริโอ1นะแต่ว่าคุณสามารถไปพลิกแพลงเปลี่ยนไปเป็นโมโนทั้งคู่ได้นะครับผมตัวนึงขับลำโพงซ้ายตัวนึงขับลำโพงขวาประมาณนี้ครับแล้วก็เขาจะบ่งบอกด้วยนะครับผมว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้สามารถถอดออฟแอมป์เปลี่ยนได้ครับเขาก็จะสามารถถอดได้อยู่2ตัวนะครับผมโซนนี้เดี๋ยวผมก็จะแกะให้ดูนะครับว่าเขาถอดเปลี่ยนกันยังไงแล้วก็จะบ่งบอกไอตัวสเปคด้วยนะครับผมเหมือนที่ผมให้ดูหลังกล่องแหละแล้วก็เขาจะบอกด้วยนะครับว่าออฟแอมป์ที่เขารองรับเนี่ยใช้งานเป็นเบอร์ไหนคุณก็สามารถดูได้ตามนี้นะครับผมซึ่งเบอร์พวกนี้มันจะเป็นเบอร์ที่เขาฮิตกันนะครับผมแต่ว่าออฟแอมป์ที่เขาให้มามันจะเป็นเบอร์ 532P ครับซึ่ง 532P เขาจะเป็นชนิด Dual อยู่แล้วนะครับผมคุณก็สามารถไปหาออฟแอมป์ชนิด Dual มาสับเปลี่ยนกันได้นะครับผมมันจะมีอยู่หลายเบอร์มากครับไม่จำเป็นต้องเบอร์ตามนี้นะแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นคำถามที่เขาเจอบ่อยนะครับผมเขาก็มีคำถามแล้วก็มีคำตอบให้ในตัวเลยแล้วก็จะมี QR Code สำหรับสแกนเข้าไปยังตัวเว็บไซต์ของทาง AIMA นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแหละเผื่อใครอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับซึ่งคู่มือเขาให้แบบว่าจัดหนักจัดเต็มมากนะครับผมเยอะมากนะถ้าคุณสนใจก็ไปอ่านกันได้นะผมก็บอกไม่ครบหรอกเพราะว่ามันจะยาวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวอะแดปเตอร์ของเขานะครับอะแดปเตอร์ของเขาก็จะแถมตัวสายไฟมาด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นสายไฟฝั่ง AC สายไฟค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมเดี๋ยวผมดูขนาดความหนามันก่อนขนาดความหนาของตัวสายไฟนะครับก็จะอยู่ที่2คูณ 0.75 มิลนะครับผมฝั่ง DC ก็จะอยู่ที่20 AWG นะครับโดยตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะครับผมก็จะเป็นแบบแกนหรือว่าแกลเลียมในตายอะแดปเตอร์ครับซึ่งอะแดปเตอร์แบบนี้มันก็จะเป็นอะแดปเตอร์ตัวใหม่ๆที่ใช้งานในปัจจุบันนะครับผมเพราะว่าเขาจะใช้ตัวแกลเลียมในตายแทนซิลิคอนในการทำ IC ครับตัวขนาดอะแดปเตอร์จึงไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแต่ว่าสามารถจ่ายไฟได้กำลังสูงนะครับผมก็จะให้มาเป็นอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟขาออกอยู่ที่48โวลต์5แอมป์หรือว่า240วัตต์นะครับผมส่วนไฟที่เขารองรับที่เป็นฝั่ง AC ก็จะอยู่ที่100ถึง240โวลต์นะครับผมประมาณนี้คุณไม่ต้องห่วงนะครับว่าอะแดปเตอร์ของเขาจะไม่ได้มาตรฐานนะครับเพราะว่าเขามีมาตรฐานมาให้แบบว่าโอ้เยอะมากนะครับผมเนื่องจากว่าแบรนด์ AIMA เขาเป็นแบรนด์ที่ worldwide นะครับผมเขาขายกันทั่วโลกครับเวลาไปขายในต่างประเทศหรือว่าพวกโซนอเมริกาโซนยุโรปนะครับผมกฎหมายของเขาค่อนข้างที่จะเคร่งครัดมากนะครับเขาก็เลยต้องมีพวกมาตรฐานรองรับครบหมดนะครับผมคุณก็ไม่ต้องห่วงเลยถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีมก.นะแต่คุณก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเพราะว่ามาตรฐานพวกนี้มันสูงมากนะครับประมาณนี้ฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นแบบว่าขัดเสี้ยนขัดเงานะครับผมฝั่งนี้เขาจะเป็นตัวลาเบลแล้วก็เขาจะมีไฟสถานะอะแดปเตอร์ให้ด้วยนะครับผมเวลาวางก็จะวางอย่างนี้ไอ้ตรงเนี้ยลงนะครับผมก็
ก็สวยงามนะเขาจะไม่ได้ดูเรียบๆนะครับเขาจะเป็นลายขัดเสี้ยนประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวแอมจิ๋วกันนะครับผมนี่ก็คือหน้าตาของตัวแอมจิ๋วครับก็ถือว่าหน้าตาค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมมีเคสอลูมิเนียมให้ด้วยอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะครับเหตุผลที่เขาใช้เป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเขาใช้ตัวเคสในการระบายความร้อนนะครับผมก็จะคล้ายๆกับพวกแอมรถยนต์เขาก็เลยใช้เคสเป็นลักษณะนี้นะครับผมเขาก็จะมีวอลลุ่มอยู่แค่วอลลุ่มเดียวครับน้ำหนักของเขาเท่าที่ผมไปชั่งมาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก600 กรัมนะครับผมน้ำหนักก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับแต่ก็ไม่ได้เบาวิวนะครับเพราะว่าตัวของเขาเป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับผมสัมผัสเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกนุ่มนะครับผมประมาณนี้ครับในส่วนของตัวขนาดไซซิ่งก็ตามรูปเลยครับผมสำหรับคลิปนี้แอดแมวก็จะพูดอยู่4เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานการใช้งานว่าแอมจิ๋วตัวนี้มี Input Output อะไรบ้างเรื่องที่2ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่ด้านในนะครับผมว่าเขาให้ IC มาเป็นเบอร์ไหนเรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องการใช้งานลูกเล่นพิเศษที่เขาให้มาก็จะเป็นลูกเล่นการใช้งานตัวโหมดสตูดิโอโหมดโมโนโหมดนะครับผมแล้วก็แอดแมวก็จะแนะนำไกด์วิธีการเชื่อมต่อกับตัวพวกปีโทนพวกแดกว่ามีวิธีการเชื่อมต่ออย่างไรแล้วก็เรื่องที่4เรื่องสุดท้ายแอดแมวก็จะเอาแอมจิ๋วตัวเนี้ยไปต่อตัวชุดลำโพงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวระบบสเตอริโอ 2.0 หรือว่าระบบโมโนที่เอาไว้ไปขับตัวลำโพงซับแอดแมวก็จะเทสให้หมดแล้วก็จะไปสรุปให้ฟังในคลิปนี้กันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเทสให้แบบว่าครบถ้วนเลยนะครับผมคุณดูคลิปนี้จบคุณสามารถนำไปประกอบการตัดสินใจเพื่อเลือกซื้อแอมจิ๋วตัวนี้ได้เลยครับโอเคครับมาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องพื้นฐานการใช้งานโดยพื้นฐานการใช้งานหัวข้อแรกที่แมวจะหยิบมาพูดก็จะเป็นในส่วนของการ Input สัญญาณครับซึ่งการ Input สัญญาณของเขานะครับผมก็จะมีให้แค่1ช่องทางครับก็จะเป็นแจ็ค RCA RL ขาวแดงแบบนี้นะครับผมเขาจะเขียนว่า Audio Input ถ้าหากว่าคุณมี AUX มีในส่วนของตัว3พินนะครับผมคุณก็สามารถ Input ได้เช่นกันนะครับคุณก็ไปซื้อตัวแปลงแบบนี้มาใช้งานนะครับผมแต่ว่าเขาจะไม่มีพวกแฟลชไดร์ไม่ได้มีบลูทูธนะครับผมเนื่องจากว่าตัวแอมของเขาจะเป็นแอมแบบว่า stand alone นะครับผมจะไม่ใช่ integrate แอมเขาจะเป็นตัว power amp อย่างเดียวนะครับผมก็จะคล้ายๆกับตัว302ที่เขาไม่มี T ต่อท้ายนะครับผมถัดมาเรามาดูตัวฟอนต์พาเนลนะครับซึ่งฟอนต์พาเนลของเขาก็จะมีปุ่มวอลลุ่มให้แค่ปุ่มเดียวนะครับซึ่งปุ่มวอลลุ่มของเขาเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นปุ่มปิดเปิดด้วยนะครับผมเวลาคุณหมุนตามเข็มขึ้นไปดังแป๊กก็จะเป็นการเปิดเครื่องนะครับผมแล้วก็เป็นการเพิ่มลดวอลลุ่มพอปรับทวนเข็มลงมาดังแป๊กก็จะเป็นการปิดเครื่องนะครับผมคุณสังเกตอะไรไหมครับสังเกตไหมครับว่าตัวเสียงวอลลุ่มของเขานะครับผมค่อนข้างที่จะเนียนหูมากนะครับมันจะเป็นเสียงแบบว่านุ่มๆนะน่าจะเป็นปุ่มวอลลุ่มที่ดีระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็การหมุนของเขาเนี่ยมันจะมีความสมูทแล้วก็มันจะมีความนุ่มมือนะครับผมเหมือนคุณไปหมุนเครื่องเสียงราคาสูงๆนะครับผมอันนี้คือสัมผัสที่ผมรู้สึกได้นะครับแล้วก็ด้านล่างตัวปุ่มวอลลุ่มนะครับผมเขาก็จะมีไฟสถานะอยู่2โหมดนะครับผมถ้าหากว่าคุณใช้งานโมโนโหมดตัวไฟสถานะฝั่งนี้ก็จะติดถ้าหากว่าคุณใช้งานตัวสเตอริโอโหมดไฟสถานะฝั่งนี้ก็จะติดแทนนะครับผมก็ถือว่ามีให้ดูแบบว่าดูง่ายๆนะครับผมว่าคุณใช้งานอยู่โหมดไหนก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับตัวฟอนต์พาเนลถัดมาเรามาดูด้านหลังของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาให้ได้ดูกันโดยซ้ายสุดก็จะเป็นตัว RCA Input นะครับผมก็จะเป็นการรับสัญญาณจากพวกแดกจากปีโทนจากปีรถยนต์หรือจะจากพวกคอมพิวเตอร์จากมือถือจากมิกเซอร์นะครับผมคุณก็ส่งสัญญาณเข้ามายังช่องตรงนี้ได้เลยถัดมาก็จะเป็นตัว AUX out นะครับผม AUX out ก็จะเป็นการสปิทหรือว่าการแบ่งสัญญาณจากตัว RCA เพื่อออกไปเชื่อมต่อยังอุปกรณ์อื่นๆนะครับอุปกรณ์อื่นก็อย่างเช่นพวก
ตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับผมที่เป็นตัวตู้ Active นะครับผมก็อย่างเช่นพวกซับบ็อกหรือว่าตู้ลำโพงโฮมเธียเตอร์ที่มันมีแอมป์ภายในตัวนะครับผมหรือจะเป็นพวกแอมป์ขับซับอย่างตัวอายิมาวัตต์ฟ้า100วัตต์หรือจะเป็นตัว ZK6001 นะครับผมหรือคุณอยากจะออกไปขับยังพวกดอกลำโพงต่างๆนานาเพิ่มคุณก็ส่งสัญญาณออกไปต่อพวกแอมป์จิ๋ว 1.0 2.0 2.1 ได้หมดเลยนะครับผมแต่ว่าคุณไม่สามารถเอาไปต่อตัวหูฟังได้นะครับเพราะว่ากำลังขับของเขาจะออกสูงสุดแค่1โวลต์นะครับผมมันไม่สามารถเอาไปขับหูฟังได้อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมขับได้แค่พวกแอมป์ทั่วไปนะครับเพราะว่ากำลังมันออกเท่าๆไอ้พวกปีโทนนะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อตัวลำโพงแบบพาสซีฟนะครับผมก็คือตัวตู้ลำโพงที่มันไม่มีแอมป์ภายในตัวก็มีมาให้อยู่2คู่นะครับผมโดย2อันนี้ก็จะเป็นของไอตัวช่องลำโพงด้านขวา2อันนี้ก็จะเป็นของช่องลำโพงด้านซ้ายนะครับเขาก็จะมีสกรีนให้มาด้านในอยู่นะครับผมซึ่งในส่วนของตัวสเตอริโอโหมดเขาก็จะรองรับอยู่ที่ข้างละ4โอห์มนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็สามารถใช้งานที่3โอห์มได้นะครับเพราะว่า IC ที่เขาใช้งานมันเป็นเบอร์ TPA 3255มันสามารถลงได้ต่ำสุดอยู่ที่ข้างละ3โอห์มแล้วก็ถ้าหากว่าคุณใช้งานกรณีโมโนโหมดนะครับผมคุณไม่ต้องมามอง2ช่องด้านล่างนะครับให้คุณมองตัวสกรีนด้านบนนะครับผมให้คุณใช้แค่2ช่องด้านบนนะช่องนี้มันจะกลายเป็นขั้วบวกช่องนี้มันจะกลายเป็นขั้วลบนะครับผมซึ่งการใช้งานตัวโมโนโหมดเขาก็สามารถลงได้ต่ำสุดอยู่ที่2โอห์มเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวขั้วเชื่อมต่อของเขานะครับผมมันจะเป็นแจ็คแบบนี้นะครับผมแจ็คตัวเมียแบบนี้เวลาคุณจะเชื่อมต่อลำโพงคุณก็ต้องไปหาตัวแจ็คตัวผู้แบบนี้มาใช้งานนะครับผมเวลาใช้งานก็ไม่ยากครับเสียบเข้าไปเลยคล้ายๆกับพวกแจ็ค RCA หรือว่าแจ็ค AUX นะครับผมแค่นี้ก็ใช้งานแบบว่าง่ายๆเลยนะครับคุณไม่ต้องไปหาในส่วนของตัวพวกไขควงมาขันให้มันยุ่งยากอะไรมากมายนะครับผมแค่นี้แหละหรือว่าถ้าคุณไม่มีตัวแจ็คตัวนี้จริงๆนะครับผมก็ให้คุณหมุนตรงเนี้ยออกครับแล้วคุณจะเจอว่าด้านในนะครับผมมันจะมีรูอยู่เห็นไหมเนี่ยรูตรงเนี้ยคุณก็สามารถปอกสายไฟให้มันเห็นสายทองแดงนะครับแล้วก็สอดสายทองแดงเข้าไปด้านในแล้วจากนั้นคุณก็หมุนไปทับสายทองแดงนะครับผมแค่นี้ก็จะใช้งานในส่วนของตัวการเชื่อมต่อตัวลำโพงได้แบบว่าไม่ต้องไปหาตัวแจ็คแล้วนะครับผมก็ถือว่ามีให้ได้ใช้งานครบๆครับคุณไม่ต้องมีไขควงคุณก็ใช้งานได้นะครับผมซึ่งมันใช้งานง่ายมากผมก็ชอบนะไอ้ขั้วแบบนี้มันดูไฮเอ็นแล้วก็มันใช้งานง่ายสุดๆเลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับช่องเชื่อมต่อตัวลำโพงแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อไฟเลี้ยงครับซึ่งมันจะเป็นแจ็ค DC ขนาด 5.5 คูณ 2.5 นะครับผมการรองรับไฟเลี้ยงก็ตั้งแต่ย่าน24โวลต์ถึง48โวลต์ครับเป็นไฟ DC บวกลบนะในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟของเขานะครับผมเขาก็จะให้มาเป็นขนาด5คูณ5คูณ 2.5 อยู่แล้วนะครับผมเวลาคุณใช้งานก็เสียบเข้าไปได้เลยครับซึ่งมันจะแน่นดีอยู่นะครับผมแน่นๆน่ะดีนะครับผมเพราะว่าถ้าหากมันหลวมเกินไปมันจะร้อนแล้วมันจะละลายนะครับถ้าหากว่าคุณจะไปหามาใช้งานเองก็อย่าลืมนะครับผมว่ามันจะเป็นขนาด 5.5 คูณ 2.5 มันไม่สามารถใช้ขนาด 5.5 คูณ 2.1 ได้นะครับผมเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนมันจะเป็นแบบว่าโกเพดครับทนความร้อนสูงประมาณนี้ครับสำหรับช่องเชื่อมต่อด้านหลังนะครับผมรอบๆตัวเคสก็จะเป็นประมาณนี้ครับด้านล่างก็จะมีปุ่มสลับโหมดให้นะครับผมในการใช้งานปุ่มนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณผลักไปฝั่งขวามันจะเป็นสเตอริโอโหมดแล้วก็ผลักมาฝั่งซ้ายมันจะเป็นโมโนโหมดนะครับผมมันจะเป็นสวิตช์ที่อยู่ด้านในแล้วก็มันจะมีตัวรูระบายความร้อนให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าตัว IC ขยายเขาน่าจะอยู่ด้านล่างครับด้านบนก็เรียบๆนะครับผมด้านข้างก็มีรูระบายความร้อนนิดนึงนะครับผมมีรูไม่เยอะครับเพราะว่าถ้ารูเยอะเกินไปฝุ่นมันจะเข้าง่ายนะครับผมเท่าที่ผมดูแล้วก็ไม่น่าจะมีพัดลมนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะในส่วนของตัวเคสแล้วก็จะให้ดูวงจรภายในนะครับผมแล้วก็จะพาไปส่องในส่วนของตัว IC ในหัวข้อที่2ว่าเขาให้ IC มาเป็นเบอร์ไหนมี IC อะไรบ้างมีคาปาอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตแกะตัวเคสสักครู่ครับโอ
โอเคครับผมก็ได้ทำการแกะพวกชุดน็อตชุดสกรูที่เอาไว้ยึดตัวแผงวงจรแล้วก็ยึดตัวเคสออกมาเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการแกะตัวแผงวงจรสำหรับ Ayima A07 Max ตัวนี้กันครับอันดับแรกก็ให้คุณถอดวอลลุ่มออกก่อนนะครับผมวอลลุ่มที่อยู่ด้านหน้าจากนั้นก็ให้คุณเอาตัวชุดน็อตยึดตัววอลลุ่มกับตัวแผ่นเพจด้านหน้าออกนะครับผมแล้วก็จากนั้นก็ให้คุณพลิกมาด้านล่างครับมันจะมีตัวน็อตที่เป็นตัวน็อตหกเหลี่ยม2ตัวอยู่ด้านล่างนะครับผมก็ให้คุณแกะออกมาครับมันจะเป็นตัวยึดแผ่น PCB กับตัวเคสแล้วก็จากนั้นนะครับผมก็ให้คุณถอดน็อตสีขาวที่อยู่2ฝั่งตรงนี้ออกนะครับผมโดยไม่ต้องแกะตัวน็อตที่อยู่ตรงข้างบน RCA ออกก็ได้นะครับจากนั้นก็ให้คุณสไลด์ออกมาได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือหน้าตาตัววงจรของเขาครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวเคสก่อนเนี่ยตัวเคสค่อนข้างที่จะดูดีมากนะครับผมเขาจะแยกเป็นชิ้นนะเนี่ยอันนี้ก็คือส่วนหน้าครับคุณดูความหนาของไอตัวเพจด้านหน้านะครับผมโคตรจะหนาเลยครับนี่แล้วก็ตัวเคสของเขานะครับผมเขาจะเป็นแบบนี้จะเป็นชิ้นเดียวกันเลยไม่สามารถยกด้านบนกับด้านล่างออกได้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ความลับที่ผมบอกว่าไอตัววอลลุ่มมันหมุนค่อนข้างที่จะสมูทนะครับผม พอผมถอดวอลลุ่มออกมาปุ๊บผมรู้เลยครับว่าทำไมมันถึงสมูทมากนะครับผมเพราะว่าไอตัววอลลุ่มตัวเนี้ยมันเป็นโลหะนะครับผมมันไม่ใช่พลาสติกนะที่คุณเห็นไอตัวดำๆมันคือโลหะนะครับเดี๋ยวผมจะข้อให้ดูเห็นไหมมันจะเป็นโลหะนะครับผมส่วนด้านในมันจะเป็นพลาสติกอยู่ครับเพราะว่ามันต้องกันในตัวไฟรั่วนะครับผมไม่ให้ไฟรั่วมาลงที่มือเราตอนหมุนวอลลุ่มถึงว่ามันทำไมหมุนสมูทดีมากนะครับผมที่ไหนได้มันเป็นโลหะซะงั้น ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการแกะตัว Ayima A07 Max ตัวนี้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัววงจรของ Ayima A07 Max กันเลยนะครับอันดับแรกเรามาดูในส่วนของตัว IC ขยายของ M จิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับซึ่ง IC ขยายก็จะไม่ได้อยู่บนแผ่น PCB หรือว่าด้านหน้าแผ่น PCB นะครับ IC ขยายของเขาก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผมอยู่ใต้แผ่นอลูมิเนียมหรือแผ่นฮีทซิงค์ตัวนี้นะซึ่งผมไม่สามารถแกะให้ดูได้นะครับผมเนื่องจากว่าเขาทากาวยึดไอตัวคาปาไปโดนตัวหัวน็อตนะครับผมถ้าหากว่าถอดมาผมกลัวไอตัวลายปิ้นมันจะลอกนะครับผมเพราะว่าดูทรงแล้วกาวเขาน่าจะแน่นมากนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นความตั้งใจเขาไหมเนาะเพราะว่าบางทีเขาจะทากาวตรงหัวน็อตมาไม่ให้ตัวน็อตมันคายนะครับผมแล้วก็ตัวฮีทซิงค์ของเขาเป็นมันจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมตันๆเลยนะครับผมมันจะไม่มีครีบระบายความร้อนนะครับแล้วก็แผ่นอลูมิเนียมตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ระบายความร้อนสู่ตัวเคสนะครับผมตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะระบายความร้อนสู่ตัวเคสเหมือนพวกแอมจิ๋วรุ่นอื่นหรือว่าเหมือนพวกแอมรถยนต์นะครับผมจะเห็นได้ว่าในตัวเคสเนี่ยมันจะไม่มีพวกเทอร์โมแพดหรือว่าไม่มีซิลิโคนแปะมานะถ้าหากว่าเขาระบายความร้อนสู่ตัวเคสมันจะมีพวกเทอร์โมแพดหรือว่าซิลิโคนเหลวทามานะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมไปใช้งานมามันก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับเพราะว่าผมวัดความร้อนมาแล้วแต่ว่าแผ่นอลูมิเนียมฮีทซิงค์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนามากเลยนะครับผมแต่ว่าก็น่าเสียดายเนาะเราไม่สามารถแกะให้ดูได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วครับว่า IC ที่อยู่ด้านล่างแผ่นฮีทซิงค์เนี่ยมันเป็นเบอร์ไหนนะครับผมซึ่งเขาจะใช้ IC เป็นเบอร์ TPA 3255ของทางบริษัท Texas Instruments ที่เป็นสัญชาติอเมริกานะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู Data Sheet คร่าวๆกันแล้วกัน IC เบอร์นี้ก็จะเป็น IC Class D นะครับผมรองรับกำลังไฟที่เป็นไฟ DC บวกลบตั้งแต่12ถึง53.5 โวลต์ครับแต่ว่าจริงๆเขาสามารถโอเวอร์สเปคพีคได้ประมาณสัก 56.5 โวลต์นะครับผมถ้าคุณต่อความต้านทานไม่ได้ต่ำมากแล้วก็เรามาดูในส่วนตัวกำลังขับที่ค่าความเพี้ยน 10% กันก่อนนะครับผมซึ่งกำลังที่ผมจะบอกต่อไปเนี้ยนะครับผมคุณต้องใช้ไฟเลี้ยง 48-50 โวลต์นะครับผมไม่ใช่ว่าคุณใช้ไฟเลี้ยง 24 โวลต์ 36 โวลต์ 42 โวลต์แล้วจะได้กำลังขับสูงสุดนะครับคุณต้องใช้ที่ 48-50 โวลต์นะครับผมเริ่มต้นที่ค่าความเพี้ยน 10% กันก่อนครับดูที่ตัว
การต่อวงจรสเตอริโอลงที่4โอห์มนะครับผมจะเห็นได้ว่าคุณจะได้กำลังขับอยู่ที่ข้างละ325วัตต์เลยนะครับผมแล้วก็ข้างล่างลงมาครับก็จะเป็นตัวสเตอริโอที่8โอห์มนะครับผมคุณก็จะได้กำลังขับอยู่ที่ข้างละ185วัตต์แล้วก็ล่างลงมาอีกนะครับผมก็จะเป็นการต่อวงจรแบบโมโนลงที่2โอห์มนะครับผมคุณก็จะได้กำลังอยู่ที่600วัตต์ครับก็คือว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมทางไอยิมาเขาก็อ้างอิงกำลังจากค่าความเพี้ยน 10% นะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมไปเทสมาดูนะอันนี้แอบสปอยไว้ก่อนเลยผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าแอมป์จิ๋วเนี้ยอาจจะไม่ได้ลั่นมากนะครับผมเนื่องจากว่าเขาน่าจะกำหนดในส่วนตัวค่าความเพี้ยนไม่ให้มันเกิน 1% ครับมันก็เลยได้กำลังขับไม่เยอะแต่ว่าคุณภาพเสียงตัวเนื้อเสียงเนี่ยบอกได้เลยนะครับผมว่าโหดมากครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ค่าความเพี้ยน 1% ด้านล่างกันนะครับดูที่สเตอริโอลงที่4โอห์มนะครับผมจะเห็นได้ว่าได้กำลังขับอยู่ที่ข้างละ260วัตต์แล้วก็ถัดมานะครับผมจะเป็นสเตอริโอที่8โอห์มนะครับผมก็จะได้กำลังขับอยู่ที่ข้างละ150วัตต์แล้วก็ล่างลงมานะครับผมก็จะเป็นการต่อวงจรที่เป็นโมโนครับลงที่2โอห์มก็จะได้กำลังขับอยู่ที่480วัตต์นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นค่าความเพี้ยนไม่เกิน 1% นะครับกำลังขับมันก็เยอะอยู่นะมันไม่ได้น้อยนะครับผมลง4โอห์มก็ได้อยู่ที่ข้างละ260วัตต์เนี่ยก็ขยับลงมาจากตัว 10% นิดหน่อยนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวโมโน2โอห์มก็จะอยู่ที่480วัตต์นะครับผมก็ขยับลงมาประมาณสัก100วัตต์แต่260วัตต์480วัตต์มันก็มีกำลังเหลือเฟือนะครับผมที่จะขับพวกดอกกลาง 6.5 นิ้ว8นิ้วหรือจะเป็น10นิ้วบางดอกนะครับผมได้เอาไปขับพวกดอกลำโพงซับก็อาจจะสุดประมาณสัก10นิ้วนะครับผมแม่เหล็ก2ชั้นก็ได้อยู่นะครับผมประมาณนี้เพราะว่าแม่เหล็ก2ชั้นมันก็จะกินกำลังประมาณสัก400วัตต์นะครับผมบวกลบประมาณนั้นแหละถ้าหากว่าใครสงสัยว่าเราใช้ตัวแรงดันไฟเท่าไหร่กระแสเท่าไหร่ลงความต้านทานเท่าไหร่แล้วจะได้กำลังขับแบบไหนคุณลองไปดูในตารางตรงนี้ได้นะครับผมทางไอยิมาเขาก็ทำมาให้เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะละเอียดนะผมชอบแบรนด์นี้เนื่องจากว่าเขาให้ข้อมูลค่อนข้างที่จะครบถ้วนมากนะครับผมประมาณนี้สำหรับตัวสเปค Data Sheet ของ IC ขยายเบอร์ TBA 3255ครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวภาครับสัญญาณแล้วก็ภาคปีกันนะครับผมในส่วนตัวภาครับสัญญาณที่เป็นตัว Input ครับคุณจะเห็นได้ว่าเขาจะค่อมตัวต้านทานไว้นะครับผมเดาว่าน่าจะค่อมไว้กันตัวน้อยหรือว่ากองตัวสัญญาณรบกวนนะครับผมนี่เพราะว่าผมเอาไปลองใช้งานมาแล้วนะครับผมแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยเราต้องเพิ่มเกณฑ์ขยายต้นทางให้มากๆนะครับผมมันถึงจะได้เสียงที่ดังมากขึ้นนะครับถ้าใครมีพวกแดกหรือว่าพวกปีที่เกณฑ์ขยายไม่แรงมันก็จะได้เสียงเบานะครับผมอันนี้คุณต้องไปหาพวกปีโทนหาแดกดีๆที่มันส่งสัญญาณแบบว่าแรงๆหน่อยนะครับผมเขาน่าจะใส่พวกพวกเนี้ยมากองตัวสัญญาณรบกวนหรือว่าเสียงน้อยไว้นะครับผมมันก็เลยทำให้สัญญาณที่เข้ามาเนี่ยมันจะโดนดรอปลงนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวสัญญาณขาเข้าก็จะมีตัวรีเลย์มาให้นะครับผมน่าจะเป็นการมิวสัญญาณนะครับผมเบอร์รีเลย์ก็ตามนี้เลยครับประมาณนี้ครับผมแล้วก็ในส่วนตัวภาคปีโทนของเขานะครับผมก็จะมีตัวอัพแอมขยายเกณฑ์สัญญาณแล้วก็ปรุงแต่งเสียงอยู่2ตัวครับซึ่งทั้ง2ตัวก็จะเป็นขนาดตัวใหญ่แล้วก็มีตัวซ็อกเก็ตนะครับผมสามารถถอดเข้าถอดออกจูนเสียงได้นะครับผมโดยเบอร์ที่เขาให้มาก็จะเป็นเบอร์532ของทางเท็กซัสครับซึ่งเบอร์นี้ก็เป็นเกรดทั่วไปนะครับผมไม่ใช่ของดีนะถ้าคุณอยากได้เสียงที่มันดีกว่าเดิมเนี่ยคุณต้องไปหาเบอร์อื่นมาใส่นะครับผมอย่างพวกเบอร์ Muset 0102 OPA 2604แล้วก็พวกเบอร์ต่างๆนานานะครับผมเบอร์ไหนก็ได้ขอให้มันเป็น Dual นะครับผมมันจะใช้งานได้เนาะซึ่งผมก็เคยเทสไปหลายเบอร์แล้วนะครับผมแต่ว่าเบอร์ที่เขาให้มา532ที่เขาจูนเข้ากับตัววงจรของเขาผมก็พูดได้ตามตรงนะครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะเสียงดีแล้วครับถ้าคุณแบบว่าชอบฟังรายละเอียดเสียงคุณไม่ต้องไปจูนก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าหากคุณอยากได้ตัวเสียงเบสเสียงซับเพิ่มขึ้นก็หา Muset 02มาใส่ก็แล้วกันนะครับผมประมาณนี้ครับ
แล้วก็ในส่วนของตัวภาคปีโทนของเขานะครับผมก็จะให้ตัวคาปาคัมปิ้งสัญญาณมาที่เป็น Audio Gate อยู่8ตัวนะครับผมพวกสีทองๆซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นของทางนิชิคอนนะครับผมในชื่อรุ่น FWM นะครับผมขนาดก็อยู่ที่10ไมโครฟาราด50โวลต์ครับประมาณนี้ครับผมซึ่งตัวสีทองถ้าผมจำไม่ผิดมันจะถูกกว่าตัวสีเขียวมันถ้าใครจะอัปเกรดก็ตามสบายเลยนะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัวคาปาที่อยู่ตรงภาคสำรองไฟภาคขยายนะครับผมก็จะให้ของทาง Rubicon มานะครับผมซึ่ง Rubicon ก็จะเป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นนะครับผมน่าจะไล่เรียกกับพวกนิชิคอนนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้สันทัดเหมือนกันแต่ว่าตัวราคามันก็ไม่ได้ถูกนะครับผมที่เขาให้มานะโดยขนาดที่เขาให้มาก็ 2,200 ไมโครฟาราด63โวลต์นะครับเท่าที่ผมได้ไปหาข้อมูลมาราคาคาปาต่อ1ตัวนะครับผมก็จะอยู่ที่ตัวละประมาณ 60-70 บาทนะครับผมซึ่งมันจะเป็นราคาเหมาซื้อ10ตัวนะครับผมถ้าคุณซื้อตัวเดียวก็อาจจะประมาณสักตัวละ80-100 บาทนะครับผมราคามันก็ไม่ได้ถูกนะมันไม่เหมือนแอมทั่วไปนะครับแอมทั่วไปเขาก็จะใช้เกรดธรรมดาพวกราคา 10-20 บาทนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ใส่ของค่อนข้างที่จะมีราคามาให้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมโดยจะให้มาอยู่2ตัวนะประมาณนี้ครับผมแล้วก็ตัวคาปาที่อยู่ตรงภาคลดแรงดันไฟนะครับผมเขาก็จะให้มาอยู่4ตัวครับซึ่งทั้ง4ตัวก็จะเป็นของทาง Rubicon เช่นเดียวกันกับตัวคาปาตัวใหญ่นะครับผมขนาดก็จะอยู่ที่470ไมโครฟาราด16โวลต์ครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว IC Voltage Regulator ครับที่อยู่ในภาค Step Down ครับก็จะเป็นตัวลดแรงดันไฟครับน่าจะจ่ายให้กับพวกภาค B Tone นะครับผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะซึ่งเบอร์ที่เขาให้มาก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นเบอร์ที่เขาโม้มาตอนที่ผมบอกตอนต้นคลิปครับเท่าที่ดูก็น่าจะเป็นของทางบริษัท Texas Instruments นะครับผมถ้าผิดพลาดต้องขออภัยนะเพราะว่าผมไม่เห็นโลโก้เหมือนกันแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นของบริษัท Texas นี่แหละครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะมีจุดกาวที่ไปแตะกับตัวแผ่นเพจด้านหน้านะครับผมเอาไว้กันไฟรั่วครับเวลาคุณไปแตะตัวเคสมันจะไม่ได้มีเสียงแปลกๆออกมาเหมือนพวกแอมบางตัวนะครับผมแล้วก็ IC ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น IC Voltage Regulator เช่นเดียวกันครับเบอร์ก็ตามนี้เลยแล้วก็ตัว IC Voltage Regulator อีกตัวนะครับผมที่อยู่ด้านในก็จะเป็น IC เบอร์นี้เลยก็จะเป็นเบอร์ทั่วไปที่พวกแอมจิวูชิเขาใช้กันนะครับผมแล้วก็เขาจะมีตัว IC 16 ขาที่ซ่อนอยู่ด้านใต้ตัวคาปานะครับผมเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาไม่ทราบเหมือนกันครับว่ามันจะเป็นเบอร์อะไรนะแต่ดูแล้วมันน่าจะเป็นพวก IC คอนโทรลเลอร์อะไรสักอย่างนี่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้คอนโทรลตัวสวิตช์สลับโหมดตัวโมโนโหมดกับสเตอริโอโหมดหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับถ้าให้ผมเดานะประมาณนี้ครับสำหรับตัวภาคลดแรงดันไฟถัดมาเรามาดูตัวภาคขยายนะครับผมที่อยู่ตรงภาคกองความถี่หลังภาคขยายครับเขาก็จะให้ตัวรีเลย์มา1ตัวนะครับผมเป็นตัวรีเลย์ตัวใหญ่เลยซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวสลับวงจรตัวปุ่มบิตโมโนนะครับผมเพราะว่าการที่เราจะสลับตัวโหมดสเตอริโอโหมดเป็นบิตโมโนโหมดเนี่ยมันต้องมีการสับเปลี่ยนวงจรนะครับผมเขาก็น่าจะใช้ตัวรีเลย์ตัวใหญ่ตัวนี้แหละเพราะว่าตอนที่เราสับสวิตช์นะครับผมมันน่าจะไปเปลี่ยนวงจรที่อยู่ตรงภาคกองความถี่ด้านหลังนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัวขดลวดเหนี่ยวนำครับผมเขาก็ใส่ของดีมาให้ครับเบอร์ก็ตามนี้เลยแล้วก็ไฮไลท์หรือว่าจุดเด่นอีกจุดนะครับผมที่เขาโมมาก็จะเป็นตัวคาปาสีแดง4ตัวตรงนี้ครับผมโดยทั้ง4ตัวก็จะเป็นของทางวีมาหรือว่าไวมานะครับผมที่เป็นแบรนด์สัญชาติเยอรมันครับนักเล่นเครื่องเสียงก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมราคาตัวนึงก็หลายตังค์อยู่นะครับผม
ประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวชุดสายไฟนะครับผมที่เขาจ้ำจากตัวแผ่น PCB มายังไอตัวคอนเนคเตอร์ที่มันเป็นตัวเมีย Banana Plug ตัวนี้นะครับผมเขาก็จ้ำมาอย่างดีนะคุณจะเห็นได้ว่าเขาบัดกีตะกั่วลงมาได้แน่นหนามากนะครับผมสายไฟก็ค่อนข้างที่จะเส้นใหญ่ดีเลยแล้วก็เขาจะทากาวยึดไอตัวชุดน็อตคอนเนคเตอร์มาให้ด้วยนะครับผมมันจะไม่มีอาการน็อตคายครับแล้วก็ตรงภาครับไฟนะครับผมที่เป็นตัว Input ไฟเลี้ยงเขาก็จะใช้แจ็ค DC ที่เป็นแบบว่า Go Page ครับขนาดก็ 5.5 x 2.5 ซึ่งแบบนี้มันดีนะครับผมมันจะเป็นตัวคอนเนคเตอร์ที่มันทนความร้อนสูงครับมันจะไม่เหมือนพวกพลาสติกนะครับผมพลาสติกเนี่ยถ้าคุณไปอัดเยอะๆกระแสมันไหลเยอะนะครับมันจะทำให้ตัวคอนเนคเตอร์มันร้อนแล้วมันจะละลายนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับแล้วก็เขาจะใส่ในส่วนของตัวเทอร์มิเตอร์มาให้นะครับผมน่าจะเอาไว้จำกัดกระแสเข้าครับน่าจะกันกระแสเกินถ้าผมเดาไม่ผิดนะแล้วก็จะมีตัวไดโอดมาให้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวคาปาเล็กๆมาด้วยเท่าที่ดูวงจรผมมองว่าเขาทำมาค่อนข้างที่จะดูดีมากนะครับผมขนาดผมที่ว่าจับตัวแอมจิ๋วนะครับมาไม่รู้กี่ตัวนะผมก็ยังไม่เคยเห็นวงจรที่มันจะดูดีขนาดนี้นะครับผมขนาดที่ว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์อะไรมากมายนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่สายนี้เลยครับผมแค่ชอบฟังเพลงครับผมก็มีความรู้แค่พื้นฐานเฉยๆนะครับผมยังมองว่าวงจรเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็ดูสวยงามดูปราณีตนะครับผมพวกการจัดวางอุปกรณ์คอมโพเนนต์ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับผมไม่มีอาการเบี้ยวเลยแล้วก็เขาจะทาไอ้พวกกาวนะครับผมยึดพวกคาป้ามาด้วยนะครับผมเหมือนที่เราไปโมแอมเขาก็จะทากาวยึดมาแล้วก็ไอ้ตัวจุดที่มันเป็นสวิตช์นะครับผมที่เราแบบว่าใช้งานบ่อยสับมันไปมาบางทีมันจะเกิดอาการโยกได้นะครับผมหรือว่าไอ้ตัวขาตะกั่วมันจะล่อนเขาก็ทากาวมาให้นะเนี่ยอันนี้คือกาวนะครับผมมองว่างานเขาค่อนข้างที่จะใส่ใจมากนะครับผมตัว PCB ก็เป็นของทาง AIYIMA เลยนะครับวันที่ผลิตก็น่าจะปี 2024 เดือน 9 วันที่ 11 นะครับผมเดือนนี้ก็เดือน 11 เนาะยังไม่ถึง2เดือนดีเลยนะครับ หรือว่า2เดือนแล้ววะประมาณนั้นแหละ2เดือนแล้วก็ตัวแผ่น PCB นี้นะครับผมมันจะเป็นเวอร์ชัน V2-1 ครับประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างนะครับด้านล่างก็งานค่อนข้างที่จะเรียบร้อยมากครับดูดีน่าเสียดายเนาะผมน่าจะแกะไอตัวฮีทซิงค์ตรงนี้ได้นะครับผมก็จะให้ดูในส่วนของตัว IC ขยายซึ่งเขาก็ให้มาตัวเดียวที่เป็น IC TBA3255 นะครับผมก็จะเหมือนพวกแอมจิ๋ว ZK302 เลยครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนตัวบอร์ดก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีใช้ได้นะครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่าสามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมได้เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อถัดไปกันเลยนะครับถัดมาดูเรื่องที่3กันเลยนะครับนั่นก็คือลูกเล่นพิเศษของแอมจิ๋วตัวนี้ซึ่ง AIYIMA A07 Max เขาก็จะมีอยู่2จุดนะครับผมจุดแรกก็จะอยู่ที่ด้านล่างครับก็จะเป็นปุ่มสวิตช์เอาไว้สับไปโมโนโหมดกับสเตอริโอโหมดนะครับผมถ้าหากว่าคุณใช้โมโนโหมดก็สับไปด้านซ้ายใช้สเตอริโอโหมดก็สับมาด้านขวานะครับผมในกรณีที่คุณใช้สเตอริโอโหมดนะครับผมก็ให้ต่อตัวขั้วลำโพงปกติเลยนะครับผม R จะอยู่ฝั่งนี้ L จะอยู่ฝั่งนี้เขาก็จะมีตัวสีแดงกับสีดำให้ได้ดูกันนะครับผมสีแดงก็เป็นขั้วบวกสีดำก็เป็นขั้วลบเดี๋ยวผมจะต่อให้ได้ดูเลยนะครับผมก็หาพวกคอนเนคเตอร์ที่มันเป็นหัวกล้วยแบบนี้มาเชื่อมต่อครับเขาจะเรียกว่า Banana Plug นะครับผมแค่นี้ครับคุณก็จะเสร็จสิ้นวิธีการใช้งานตัว Stereo Mode นะครับผมถัดไปก็จะเป็นตัว Mono Mode ครับถ้าหากว่าคุณจะใช้ Mono Mode ก็สับสวิตช์มาด้านซ้ายนะครับผมแบบนี้เลยจากนั้นให้คุณมาต่อตัวชุดลำโพงแค่1คู่นะครับผม
โดยวิธีการต่อก็คุณไม่ต้องสนใจด้านล่างนะครับเพราะว่าโมโนโหมดเราจะไม่ได้ใช้ด้านล่างเลยนะครับผมคุณสนใจแค่ด้านบนครับคุณดูฉลากหรือว่าลาเบลด้านบนนะครับผมเขาจะบอกว่าด้านตรงนี้ด้านซ้ายเป็นขั้วบวกด้านขวาเป็นขั้วลบนะครับผมก็ให้คุณเชื่อมต่อตามนั้นเลยสีดำเข้าด้านนี้สีแดงเข้าด้านนี้แค่นี้ครับเท่านี้ครับคุณก็จะใช้งานตัวโมโนโหมดได้แล้วนะครับผมซึ่งโมโนโหมดเขาก็จะลงได้ต่ำสุดอยู่ที่2โอห์มกำลังขับก็จะอยู่ที่600วัตต์นะครับส่วนตัวสเตอริโอโหมดคุณก็จะลงได้ที่4โอห์มนะครับผมกำลังก็จะอยู่ที่ข้างละ300วัตต์ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการใช้งานในส่วนตัวลูกเล่นตัวแรกนะครับผมที่อยู่จุดแรกนะแล้วก็จุดที่2นะครับผมจะอยู่ในส่วนตัว audio out หรือว่า line out ตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่เอาไว้เชื่อมต่อพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกแอมป์ขับซับแอมป์ 2.1 2.0 1.0 คุณสามารถส่งสัญญาณออกไปได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นการสปิตหรือว่าการแบ่งสัญญาณจากตัว RCA ตรงนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณจะต่อตัวแอมป์ตัวอื่นนะครับผมเอาไว้ขับซับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ได้ดูกันหันลายนี้ก็แล้วกันผมเอามาเป็นตัว ZK6001 นะครับผมซึ่งแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยมันจะเป็นแอมป์จิ๋วที่เอาไว้ขับซับวูฟเฟอร์โดยเฉพาะครับคุณสามารถส่งสัญญาณที่เป็นย่านฟูลเลนจ์เข้าไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยมันจะมีภาค crossover ปรับตัดความถี่ภายในตัวนะครับผมประมาณนี้คุณจะสังเกตได้ว่าแอมป์จิ๋ว ZK6001 ของเขาเนี่ยมันจะเป็นแจ็คแบบ3พินนะครับผมแต่ว่าตัวแอมป์จิ๋วAyima A07 Max ตัวเนี้ยเขาจะเป็นแจ็คแบบ AUX นะครับผมวิธีการก็ไม่ยากนะครับผมให้คุณหาตัวแปลงแบบนี้มาใช้งานครับมันจะเป็นตัวแปลง3พิน to AUX หรือว่า to RCA นะครับผมซึ่งตัวแปลงตัวนี้นะครับผมเขาก็จะมีราคาเพียงแค่ 30-40 บาทเองนะครับผมไม่แพงผมแนะนำให้ซื้อติดไว้นะครับเพราะว่ามันจะได้ใช้งานครับวิธีการเชื่อมต่อก็ต่อฝั่ง3พินลงที่ตัวแอมป์จิ๋วขับซับเลยนะครับผมจากนั้นก็ใช้สาย AUX ตัวผู้2อันแบบนี้ครับมาเชื่อมต่อได้เลยแค่นี้ครับคุณก็จะได้ตัวซับวูฟเฟอร์เพิ่มขึ้นมานะครับผมในกรณีที่ว่าคุณใช้ตัว A07 Max ตัวเนี้ยไปขับลำโพง RL ที่เน้นตัวกลางแหลมนะครับผมแล้วรู้สึกว่ามันขาดย่านซับเบสคุณก็ไปหาตัวแอมป์จิ๋วขับซับแบบนี้มาใช้งานได้เลยนะครับผมหรือใช้เป็นตัว100วัตต์ก็ได้นะครับถ้าคุณไม่ได้ต้องการกำลังที่มากอะไรมากมายเนาะมันก็จะมีตัว Ayima บอร์ดฟ้า100วัตต์อยู่นะครับผมซึ่งผมรีวิวไปตั้งนานแล้วครับตัวนั้นใช้งานดีมากนะครับผมเสียงดีสุดๆเลยแค่กำลังมันน้อยนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าคุณอยากได้กำลังเยอะๆก็จะเป็นตัว ZK6001 ตัวนี้ซึ่งผมก็รีวิวไปเรียบร้อยเช่นกันนะครับผมประมาณนี้ครับหรือว่าถ้าหากว่าคุณอยากจะเอาไปขับ RL ช่วยนะครับผมโดยใช้แอมป์จิ๋วตัวอื่นก็ให้คุณไปหาแอมป์จิ๋วที่มันเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยเป็นแอมป์จิ๋ว 2.0 ที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นสเตอริโอหรือว่าโมโนโหมดได้ด้วยนะครับผมจะคล้ายๆกับตัว A07 Max ตัวนี้ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นแอมป์จิ๋ว ZK3002 นะครับผมในกรณีที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเอาไปขับตัวกลางแหลมแล้วรู้สึกว่ามันดังไม่พอนะครับผมคุณก็หาแอมป์จิ๋ว 2.0 แบบนี้ที่เป็นขับฟูลเลนจ์เหมือนกันมาใช้งานก็ได้นะครับผมก็ต่อเหมือนกันเลยแค่นี้ครับคุณก็จะได้แอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมเอาไว้ขับพวกลำโพง RL หรือว่าขับพวกลำโพงซับที่ตัวเนี้ยนะครับผมมันขับอยู่ได้นะครับผมถ้าหากว่าคุณส่งสัญญาณซับเข้ามาตัวเนี้ยแล้วเอาไปขับตัวซับวูฟเฟอร์นะครับผมถ้าหากว่าคุณไปดึงสัญญาณจากตัวเนี้ยมันก็จะได้เป็นตัวย่านซับวูฟเฟอร์นะครับผมก็คือว่าสัญญาณมันจะเหมือนการต่อสายวายนะครับผมมันจะเป็นการสปิตสัญญาณไอ้ตัวเนี้ยขับอะไรไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะขับตามนะครับผมประมาณนี้แหละพูดให้เข้าใจง่ายเนาะโอเคแล้วก็ในกรณีที่ว่าคุณอยากจะส่งสัญญาณไปยังพวกแอมป์จิ๋ว 2.1 ก็ได้นะครับผมอย่างเช่นตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว ZK-ST21 ครับซึ่ง ST21 มันก็จะมีตัว AUX อยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็ให้คุณเชื่อมต่อเข้าได้เลยนะครับผมหาสาย AUX ที่เป็นตัวผู้2ฝั่งมาใช้งานแบบนี้
ค่นี้ครับคุณก็จะได้แอมจิ๋ว 2.1 Channel นะครับผมเอาไว้ขับลำโพงช่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากได้ความดังที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมประมาณนี้แหละวิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับผมคุณจะไปต่อกับแอมกับพวกลำโพง Active Subwoofer ก็ได้หรือว่าจะเป็นพวกลำโพงบลูทูธก็ได้เช่นกันนะครับผมถ้าลำโพงบลูทูธของคุณมี AUX คุณก็สามารถนำมาเชื่อมต่อได้เลยนะครับแต่ว่าไม่สามารถนำมาเชื่อมต่อกับตัวหูฟังได้นะครับผมเพราะว่าLine Out หรือว่า AUX Out ตัวนี้นะครับผมมันมีกำลังไม่เพียงพอต่อการขับหูฟังนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับจุดเด่นหรือว่าลูกเล่นพิเศษของแอมจิ๋วตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันสามารถพลิกแพลงได้หลายอย่างเนาะคุณก็ลองไปพลิกแพลงเชื่อมต่อกับระบบเครื่องเสียงของคุณเอาเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะแถมให้อีกสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะว่าแอมจิ๋ว A07 Max ตัวนี้นะครับผมเขามี Input แค่ตัว RCA เนาะเขาไม่มีบลูทูธเขาไม่มีภาคปีโทนเลยนะครับผมไม่สามารถปรับเสียงเบสเสียงแหลมเสียงกลางได้ผมก็จะเอาพวกแดกพวกปีมาเชื่อมต่อกับตัว A07 Max ตัวนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับผมว่ามีวิธีการเชื่อมต่ออย่างไรคุณจะได้นำไปประยุกต์ใช้งานกันได้นะครับผมอันนี้ผมก็จะแถมให้เรื่องนึงก็แล้วกันครับโอเคครับมาดูวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมที่อยู่ในส่วนของตัวภาคปีหรือว่าภาคเตรียมสัญญาณให้กับแอมจิ๋ว AIYIMA A07 Max ตัวนี้กันนะครับโดยอุปกรณ์ที่ผมนำมาก็จะเป็นพวกปีนะครับผมอย่างตัวรับสัญญาณบลูทูธแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวปีโทนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปีบ้านหรือว่าปีรถยนต์แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวแอมจิ๋วนะครับผมว่าดึงสัญญาณมาแบบไหนวนสัญญาณแบบไหนผมก็จะแนะนำให้จบในคลิปนี้นะครับผมคุณจะได้นำไปประยุกต์ใช้งานกันได้เนาะเริ่มต้นที่ตัวแดกกันก่อนครับตัวแดกก็คือตัวแปลงสัญญาณดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะครับผมซึ่งตัวแดกก็จะสามารถต่อบลูทูธได้ต่อคอมพิวเตอร์ได้ต่อมือถือได้แล้วก็จะเป็นตัวที่สามารถเล่นเพลงผ่าน USB ได้ด้วยนะครับผมสำหรับบางรุ่นนะโดยตัวที่ผมนำมาก็จะเป็นแดกบ้านนะครับผมโดยจะเป็นของทาง Loudlane Audio ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับผมแล้วก็จะรับสัญญาณผ่านตัว Coaxial แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Optical หรือว่าจะเป็น USB ที่ต่อผ่านมือถือผ่านคอมก็ได้ด้วยนะครับผมก็เป็นแดกที่ค่อนข้างอเนกประสงค์ครับซึ่งตัวแดกลดเลนตัวนี้นะครับผมเขาจะส่งเอาต์พุตออกเป็นตัว AUX แล้วก็ตัว RCA ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นโดยการต่อ RCA ให้ดูครับโดยวิธีการเชื่อมต่อ RCA ก็ไม่ยากนะครับผมเพราะว่าตัวแอมจิ๋ว AIYIMA A07 Max ตัวนี้นะครับผมเขาจะมีช่อง RCA ขาวแดงอยู่แล้วนะครับผมก็ให้คุณเชื่อมต่อเข้าได้เลยครับโดย RL ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นเอาต์พุตอยู่แล้วนะคุณก็เสียบเลยครับผมใช้สาย RCA แบบนี้เสียบได้เลยแค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผมก็จะเป็นการส่งสัญญาณจากตัวแดกมายังตัว AIYIMA A07 Max นะครับผมแค่นี้แหละก็ไม่ยากใช่ไหมครับผมแล้วก็ตัวแดกบางคนนะครับผมคุณก็จะมีแค่ช่อง AUX 3.5 มิลใช่ไหมครับวิธีก็ไม่ยากนะครับผมก็ให้คุณไปหาสายแบบนี้มาใช้งานนะครับผมโดยสายนี้ก็จะเป็นสาย AUX to RCA หรือว่า RCA to AUX นะครับผมที่เป็นตัวผู้ทั้งสองฝั่งคุณก็หาสายแบบนี้มาใช้งานคุณก็เอาตัวนี่นะครับผม AUX เสียบเข้าที่ตัวแดกคุณแล้วก็เอาตัว RCA มาเสียบที่ตัวแอมจิ๋วได้เลยนะครับแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีการเชื่อมต่อการใช้งานกับตัวแดกของคุณแล้วนะครับผมในกรณีที่ว่าแดกของคุณมีเอาต์พุตเป็นตัว AUX 3.5 มิลนะครับผมก็ใช้สายแปลงแค่เส้นเดียวก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเพราะว่าสัญญาณRCA กับ AUX มันเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับผมถ้าคุณไม่ได้ใช้ตัวแดกที่เป็นแดกบ้านแบบนี้นะครับคุณใช้โมดูลบลูทูธแบบนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณใช้โมดูลบลูทูธแบบนี้นะครับผมมันก็มีวิธีการเชื่อมต่อครับเพราะว่าตัวสัญญาณที่เขาให้มามันจะเป็น3พินนะครับผม Input Output 3พินซึ่งเราต้องใช้ควบคู่กับตัวแปลงแบบนี้นะครับผมก็ให้คุณไปหาซื้อมาครับเส้นละ20 30 40 บาทนะครับผมหาซื้อติดบ้านไว้เลยเพราะว่าคุณจะได้ใช้เรื่อยๆนะครับผมคุณก็ต้องเอา
3 พินนะครับผมฝั่งเนี้ยมาต่อที่ตัว output ของตัวโมดูลรับสัญญาณบลูทูธครับในส่วนของตัว output ของตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงกลางนะครับผมจากนั้นก็ให้ใช้สาย RCA นะครับผมต่อที่ตัวแป้งแล้วก็มาต่อที่ตัว Input ของแอมจิ๋วนะครับผมก็จะเสร็จสิ้นแล้วครับก็คือสัญญาณพวก AUX 3 พินแล้วก็ RCA นะครับผมมันจะเป็นสัญญาณ RGL เหมือนกันนะครับผมคุณสามารถแปลงไปแปลงมาด้วยการใช้ตัวแปลงแบบนี้ได้เลยนะครับผมก็ไม่ยากใช่ไหมครับผมก็จะเสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับวิธีการต่ออุปกรณ์ที่เป็นจำพวก DAC กับตัว แอมจิ๋ว AYAMA A07 Max ตัวนี้ครับถัดมาเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อตัว P-Tone กับตัว แอมจิ๋ว AYAMA A07 Max ตัวนี้กันนะครับผมในกรณีนี้ผมก็จะใช้เป็นตัว P-Tone ที่เป็น P บ้านนะครับตัวนี้มันจะเป็น P หลอดครับแล้วก็จะมีบลูทูธภายในตัวนะครับผมคุณไม่ต้องไปหาโมดูลบลูทูธมาต่อแยกครับแต่ว่าผมก็จะแนะนำวิธีการต่อโมดูลบลูทูธแยกให้ดูอยู่นะครับผมในกรณีที่คุณใช้ P-Tone แบบมีบลูทูธกันก่อนนะครับผมคุณก็ดูที่ข้างหลังเลยครับโดยข้างหลัง P-Tone ตัวนี้นะครับผมก็จะมีทั้งตัว Input แล้วก็ Output ครับให้คุณต่อที่ตัว Output ออกมายังตัวแอมจิ๋วได้เลยนะครับผมโดยการใช้สาย RCA เหมือนเดิมนะครับผมแบบนี้เลยเสียบจาก Output แล้วก็มาต่อที่ตัว Input ของแอมจิ๋วแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับวิธีการเดินสัญญาณนะครับผมการวนสัญญาณแต่ว่าในกรณีที่ว่าปีโทนของคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกปีที่มันเป็นพวก solid นะครับผมหรือว่าจะเป็นปีหลอดแล้วของคุณเนี่ยไม่มีตัวรับสัญญาณบลูทูธภายในตัวนะครับผมคุณก็ต้องใช้คู่กับพวก DAC นะครับผมโดยผมจะยก DAC ตัวนี้มาให้ดูก็แล้วกันครับนี่ก็โยงสัญญาณเหมือนที่ผมแนะนำในรอบแรกกันเลยนะครับผมก็คือว่าต่อ output จากตัว DAC นะครับผมนี่มาเข้ายังตัว P-Tone นะครับผมซึ่ง P-Tone ที่เป็น P หลอดของผมเนี่ยมันจะมี input อยู่ด้านนี้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องใช้บลูทูธภายใน P-Tone ก็ได้นะครับเพราะว่าชิปบลูทูธที่มากับตัวมันเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับผมมันสู้ตัว DAC ที่ผมมีไม่ได้นะครับผมก็จะเสร็จสิ้นแล้วครับสัญญาณมันก็จะเดินจากตัว DAC นะครับผมเข้ามายังตัว P-Tone นะครับผมจากนั้นก็จะออกจากตัว P-Tone แล้วก็เข้ามายังตัวแอมจิ๋วครับก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อตัวP-Tone ที่เป็น P บ้านนะครับผมแล้วก็เรามาดูการเชื่อมต่อตัว P รถยนต์กันเลยนะครับผมดูต่อกันไปเลยเนาะเดี๋ยวขอเก็บก่อนโดย P รถยนต์ที่ผมยกมานะครับผมก็จะเป็น P หลอด7แบนครับตัวนี้เลยซึ่งพวก P รถยนต์นะครับผมเขาก็จะมี Input Output คล้ายๆกับตัว P-Tone บ้านนะครับผมโดย Input เขาก็จะรับอยู่2ฝั่งใช่ไหมครับผมก็จะเป็นตัว AUX แล้วก็ CD เนาะซึ่งเราเลือกใช้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้2ฝั่งเพราะว่าเขามีให้แบบว่าให้เราสวิตช์ไปมาได้นะครับผมแล้วก็เขาจะมี Output อยู่3ช่องทางนะครับผมช่องทางแรกก็จะเป็นตัวฟอนต์ช่องทางที่2ก็จะเป็นตัวเลียครับซึ่งฟอนต์เลียเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณเป็นย่านฟูลเรนจ์ออกไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นย่านต่ำกลางสูงนะครับผมคุณก็จะได้เสียงที่ไปออกตัวฟอนต์เลียเนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลยครับแล้วก็อีกช่องทางที่3นะครับผมก็จะเป็นตัวซับเอาครับซับเอาก็จะเป็นตัวซับเบสอย่างเดียวนะครับผมเอาง่ายๆตัวพวกปีรถยนต์นะครับผมมันจะเป็นระบบ 4.1 นะครับผมประมาณนี้แหละในกรณีที่ว่าคุณจะดึงสัญญาณเอาไปขับตัวลำโพงฟูลเลนหรือว่าพวกลำโพง1ทาง2ทาง3ทางนะครับผมที่เป็นย่านต่ำกลางสูงเนี่ยก็ให้คุณดึงสัญญาณจากฟอนต์หรือว่าเลียไปได้เลยนะครับผมในกรณีที่คุณจะขับ RL เนาะคุณก็ต่ออย่างนี้ไปได้เลยนะครับผม
ประมาณนี้แล้วก็ในกรณีที่คุณจะต่อเอาไปขับซับอย่างเดียวนะครับคุณก็มาต่อที่ช่องซับเอาได้เลยนะครับผมแค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นวิธีการใช้งานแล้วครับแล้วก็ในกรณีที่ว่าปีของคุณไม่มีตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับผมคุณก็สามารถนำพวกแดกหรือว่าตัวรับสัญญาณบลูทูธมาใช้งานได้เลยนะครับผมก็ต่อเหมือนกรณีแรกเด๊ะๆเลยนะครับผมก็คือว่าการดึงสัญญาณออกจากตัวรับสัญญาณบลูทูธแบบนี้แล้วก็เข้ามายังช่องinput นะครับผมที่เป็นตัว CD หรือว่า AUX เอาช่องไหนก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องสวิปอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้สัญญาณก็จะออกจากตัวแดกนะครับผมเข้ามายังตัวปีรถยนต์ที่เป็นพวกปีแยกนะครับผมเขาก็จะแยกตัวฟอนต์ตัวเลียแล้วก็ตัวซับถ้าหากว่าคุณจะขับเอาไปออก RL ก็เลือกฟอนต์หรือเลียนะครับผมถ้าหากว่าจะเอาไปขับตัวซับวูฟเฟอร์อย่างเดียวคุณก็เลือกเป็นตัวซับเอาแค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นวิธีการใช้งานปีโทนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวปีบ้านหรือว่าตัวปีรถยนต์ครับก็มีประมาณนี้แหละโอเคครับสุดท้ายเรามาดูวิธีการดึงสัญญาณจากแอมจิ๋วไปใช้งานกันนะครับผมก็จะแนะนำทั้งตัวฟังก์ชันที่มากับพวกแอมจิ๋วไม่ว่าจะเป็นตัวซับเอาท์หรือว่าการดึงผ่านตัวแปลงไฮทูโลนะครับผมอย่างแรกนะครับผมในกรณีที่ว่าคุณจะเอาตัว AIYAMA A07 Max ตัวเนี้ยไปขับซับช่วยแอมจิ๋ว 2.1 นะครับผมโดยแอมจิ๋ว 2.1 ที่ผมยกมาก็จะเป็นตัว Wuxi Audio ZK-ST21 ครับซึ่งแอมจิ๋วตัวเนี้ยก็จะมีช่องซับเอาท์อยู่แล้วนะครับผมคุณสามารถดึงตัวสัญญาณเสียงซับจากช่องตรงนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับผมก็หันตรงนี้กลับมานะครับผมจะได้ดูง่ายๆโดยวิธีการดึงสัญญาณไปใช้งานนะครับผมคุณก็ต้องใช้คู่กับไอตัวแปลง High to Low แบบนี้นะครับผมเพราะว่าช่อง Sub Out ที่อยู่บนตัวแอมจิ๋วเนี่ยเขาจะเป็น3 พินนะครับผมแต่ว่าตัว AIYAMA A07 Max เขาก็จะเป็นตัว RCA นะครับผมคุณก็ใช้ตัวแปลงแบบนี้เลยก็เสียบ3 พินลงที่ฝั่งแอมจิ๋วจากนั้นก็ใช้ตัวสาย RCA นะครับผมเสียบจากตัวแปลงไปเข้าตัวแอมจิ๋ว AIYAMA ได้เลยแค่นี้ครับคุณก็จะได้ตัวแอมจิ๋ว AIYAMA นะครับผมไปขับซับช่วยแอมจิ๋ว ST21 แล้วครับผมก็ไม่ยากใช่ไหมครับผมก็ดึงสัญญาณผ่านตัวแปลง3 พิน to RCA แล้วก็ to AUX ตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าแอมจิ๋วของคุณนะครับไม่มีช่องซับเอาท์นะครับผมหรือว่าสัญญาณจากช่องซับเอาท์มันเบาเกินไปนะครับผมมันก็มีวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ได้ใช้งานซึ่งวิธีการนี้คุณต้องไปหาซื้อตัวแปลง High to Low แบบนี้มาใช้งานนะครับซึ่งตัวแปลง High to Low ก็จะเป็นการดึงสัญญาณจากช่องลำโพงนะครับผมเอาไปแปลงเป็นสัญญาณแรงดันต่ำแล้วก็ส่งออกไปยังตัว RCA เพื่อไปเข้ายังแอมจิ๋วตัวถัดไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าจะใช้งานยังไงเนาะเริ่มต้นที่ตัวสัญญาณซับกันก่อนนะครับผมถ้าหากว่าคุณจะดึงผ่านตัวสัญญาณซับนะครับผมโดยตัวRCA นะครับผมเขาก็จะมีสายอยู่2 คู่แบบนี้นะครับผมก็จะเป็นคู่ขาวแดงนะครับผม2 คู่วิธีการใช้งานนะครับผมในกรณีที่ว่าคุณจะดึงตัวสัญญาณซับนะครับผมเพราะว่าสัญญาณซับมันมีแค่ชั้นเดียวเนาะก็ให้คุณนำเส้นสีแดงนะครับผมมามัดรวมกันแล้วก็เส้นสีขาวมามัดรวมกันนี่ครับจะเป็นการรวมสัญญาณนะครับผมจากนั้นก็ให้เอาเส้นสีแดงนะครับผมนี่เส้นสีแดงต่อที่ตัวซับขั้วบวกแล้วก็เส้นสีขาวต่อที่ตัวซับขั้วลบนะครับแบบนี้เลยผมจะต่อให้ดูนะครับ
นี่ครับผมสีแดงคู่สีแดงลงที่ตัวช่องซับขั้วบวกคู่สีขาวลงที่ตัวช่องซับขั้วลบนะครับผมจากนั้นก็ให้คุณเอาสาย RCA นะครับผมต่อที่ตัวแปลงไฮทูโลแล้วก็พาเข้ายังตัวแอมจิ๋วอายิมาแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีการดึงสัญญาณตัวช่องซับไปใช้งานนะครับผมแล้วก็ในกรณีที่ว่าคุณอยากจะดึงผ่านในตัวช่องRL นะครับผมในกรณีที่ว่าคุณไม่ได้ใช้ช่องซับเนาะก็ให้ใช้ตัวแปลงไฮทูโลเหมือนเดิมได้เลยนะครับแค่เปลี่ยนนะครับผมโดยไฮทูโลเขาก็จะมีสายสัญญาณอยู่2เส้นเนาะ2 คู่พูดผิดนี่มันจะเป็นคู่ช่องสีขาวกับคู่ช่องสีแดงนะครับผมก็ให้คุณนำช่องตรงนี้ไปต่อที่ตัวขั้ว L นะครับผมเพราะว่าสีขาวเป็น L สีแดงเป็น R สีแดงจะอยู่ฝั่งขวาสีขาวจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมก็คือแดงเป็น R ขาวเป็น L ก็ให้คุณนำคู่นี้ไปต่อได้เลยนะครับผมคือต่อแบบนี้อันนี้คือคู่แดงอันนี้ก็จะเป็นคู่ L แบบนี้นะครับผมดูยากนิดนึงแล้วจับยากแบบนี้นะครับผมจะต่อให้ดูเลยก็แล้วกันอยู่นอกสุดนานนิดนึงนะครับแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จะเป็นเลยนะครับผมเวลาไปเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมโดยคู่สีแดงนะครับผมจะอยู่ด้านขวาก็ต่อลงที่ตัวช่องลำโพงขวาคู่สีขาวอยู่ด้านซ้ายก็ต่อลงที่ช่องลำโพงด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ดึงสัญญาณจากช่อง RCA ไปเข้ายังตัวแอมจิ๋วอายิมาได้เลยนะครับผมก็เสร็จสิ้นแล้วครับวิธีการดึงสัญญาณทั้งตัวซับทั้งตัว RL นะครับผมคุณก็ไปลองประยุกต์ใช้งานกับตัวเซตลำโพงเซตแอมของคุณก็แล้วกันนะครับผมก็แนะนำได้ประมาณนี้แหละแล้วแต่คุณจะนำไปประยุกต์ใช้เลยครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรื่องต่อไปผมก็จะเข้าหัวข้อที่4กันเลยนะครับผมนั่นก็คือเอาตัวแอมจิ๋วอายิมาไปต่อกับตัวเซตลำโพงแล้วก็จะไปเทสเสียงให้ได้ดูกันนะครับผมโดยการเทสของผมก็จะเทสทั้งตัวระบบเอาไปขับตัว IL Channel นะครับผมที่เป็นย่านต่ำกลางสูงแล้วก็จะเอาไปขับในส่วนตัวซับวูฟเฟอร์ให้ดูด้วยนะครับผมเราจะได้รู้ว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันเหมาะกับขับ RL ขนาดไหนมันเหมาะกับขับซับขนาดไหนนะครับผมไปดูกันได้เลยครับโอเคครับมาดูในส่วนของการทดสอบการฟังเพลงกันเลยนะครับในการฟังเพลงผมก็จะเทสอยู่2รอบนะครับโดยรอบแรกผมก็จะเอาตัวแอม A07 Max ตัวนี้ไปขับในส่วนตัวระบบ Stereo 2.0 Channel ครับที่เป็นย่าน Full Range แล้วก็รอบที่2ผมก็จะเปลี่ยนเอาตัว A07 Max ตัวนี้ไปขับในส่วนตัวย่านซับเบสกับตัวตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับผมเพราะว่าแอมตัวนี้มันเป็นแอม Full Range ที่ขับได้ทุกย่านครับผมก็จะเทสให้ดูทั้ง2แบบเลยเพราะว่าเผื่อบางคนจะเอาไปใช้แบบว่าคนละอย่างกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวเซตลำโพงแล้วก็เซตแอมที่ผมใช้ในรอบแรกที่เอาไปขับตัวระบบ 2.0 Channel ย่าน Full Range กันก่อนนะครับโดยตัวตู้ลำโพงนะครับผมก็ใช้เป็นตู้ลำโพง 2.0 Channel ที่เป็นตู้ของทางทรงสูงครับโดยจะมีตัวดอกด้านบนเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟส่วนดอกด้านล่างก็จะเป็นดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนจากทางแบรนด์ Audio Pearl นะครับโดยทั้ง2ตู้ก็จะมีค่าอิมพีแดนซ์ตกตู้ละ8 โอห์มนะ
แล้วก็ในส่วนของตัวเซตชุดแอมป์ที่ผมใช้งานนะครับผมก็จะไล่จากต้นทางครับโดยต้นทางผมก็จะใช้เป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธของทาง Lost Lane Audio นะครับผมซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวที่มี4 op amp ครับโดย op amp ผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเบอร์ Muse 01แล้วก็ Muse 02อย่างละ1คู่นะครับผมจากนั้นผมก็จะส่งสัญญาณจากตัวรับสัญญาณบลูทูธเข้ามายังตัว P-Tone ครับซึ่งตัววอลลุ่มของตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับผมก็จะปรับไว้ประมาณสัก 17 นาฬิกาครับก็เกือบสุดนะครับผมแล้วก็ตัวปีโทนที่ผมใช้งานก็จะเป็นปีโทนประเภทปีหลอดนะครับซึ่งปีหลอดสุญญากาศตัวนี้ผมก็ใช้หลอดสุญญากาศเป็นของทางมาลาดในรหัส EF93 นะครับผมแล้วก็เขาจะสามารถปรับในส่วนของตัวเสียงแหลมกับเสียงเบสได้ครับเสียงแหลมผมก็จะตั้งไว้ประมาณสัก 11 นาฬิกานะครับผมแล้วก็เสียงเบสผมก็จะตั้งไว้ประมาณสัก 2 นาฬิกาแล้วก็ในส่วนของตัววอลลุ่มเมนนะครับผมที่เป็นวอลลุ่มหลักก็จะตั้งไว้ประมาณสัก 16 นาฬิกาประมาณนี้แล้วก็ผมจะส่งสัญญาณจากตัว P-Tone เข้ามายังตัวแอมป์หลักที่เป็นA70 Max ตัวนี้นะครับโดย A70 Max ตัวนี้ผมก็จะใช้งานในส่วนของตัว Stereo Mode ครับผมก็จะปรับวอลลุ่มเมนไว้ประมาณสักบ่าย 2นะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็ตัวแหล่งจ่ายไฟที่จ่ายให้กับตัวแอมป์ Ayima A07 ตัวนี้ผมก็ใช้อะแดปเตอร์ 48 โวลต์ 5 แอมป์ของเขาเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอะแดปเตอร์ที่ค่อนข้างดีมากครับในส่วนตัวหน้าจอตรงนี้นะครับผมจะเป็นหน้าจอแสดงความดังแล้วก็ความถี่ผมก็จะใช้แอปที่ชื่อว่า Audio Spectrum Analyzer Pro นะครับถ้าใครสนใจก็ดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรอบที่2กันเลยนะครับว่าผมจะใช้ตัวชุดลำโพงแบบไหนสำหรับรอบที่2ผมก็จะเอาตัว A07 Max ตัวนี้ไปต่อตัวตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์เพื่อขับย่านซับเบสนะครับผมโดยจะไม่ได้ยุ่งกับตัวตู้ลำโพง RL เหมือนรอบแรกแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเซตลำโพงแล้วก็ตัวเซตแอมป์ที่ผมใช้งานกันเลยนะครับในส่วนของตัวตู้ลำโพงผมก็จะใช้เป็นตัวตู้ระบบ 2.1 Channel ครับผมโดยจะมีตัวตู้ลำโพง RL เป็นตู้เดิมจากรอบแรกนะครับผมแล้วก็ตู้ตรงกลางก็จะเป็นตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์ศูนย์หน้าเปิดของทางร้านช่าง P-Lab Sound Audio ครับถ้าใครสนใจก็ไปดูคลิปนี้กันได้นะครับผมรีวิวตู้ตัวนี้เป็นเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตู้ตัวนี้ทำมาเพื่อดอกที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้เลยนะครับโดยดอกที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้ก็จะเป็นดอกซับขนาด 8 นิ้วของทาง Audi นะครับผมโดยจะเป็นดอกที่ถอดออกมาจากรถยนต์ของทาง Audi แท้ๆนะราคาก็ 300-400 บาทเองนะครับผมแต่ว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นมากเลยครับถ้าใครสนใจก็ไปดูในคลิปนี้กันได้นะครับผมในส่วนของตัวดอกซับของทาง Audi ตัวนี้นะครับผมเขาจะเป็นไว้คู่ข้างละ8 โอห์มผมก็เอา2 ไว้นะครับมาขนานกันลงไว้ที่4 โอห์มนะครับผมค่ายพีแดนมันก็จะลงอยู่ที่4 โอห์มเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวเซตแอมป์ที่ผมใช้งานนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวแอมป์จิ๋ว 2.1 Channel ตัวนึงแล้วก็ตัว A07 Max ตัวนึงนะครับในส่วนของการลิงก์สัญญาณของผมนะครับตู้ลำโพง RL ทั้ง2ตู้นะครับผมก็จะดึงสัญญาณจากตัว TB21 ครับแล้วก็ตัวช่องซับของ TB21 นะครับผมก็จะโยงผ่านในตัวแปลง High to Low นะครับผมเพื่อแปลงเป็นสัญญาณเข้ามายังแอมป์จิ๋ว A07 Max ตัวนี้เพื่อขับในส่วนตัวดอกลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับโดย A07 Max ตัวนี้นะครับผมก็ใช้งานเป็นตัวโมโนโหมดนะครับผมโดยการสับสวิตช์ด้านล่างแล้วก็ไปต่อตัวสัญญาณผ่านช่องที่ผมได้แนะนำไปนะครับผมว่าการต่อโมโนต่อยังไงเนาะประมาณนี้ในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟนะครับผมก็จะใช้อยู่2ชุดนะครับผมชุดแรกก็จะใช้ไฟเลี้ยงจากตัวสวิตชิ่ง12 โวลต์ที่จ่ายไฟสูงสุด100 แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์ของทาง HP แล้วก็จะเอาไปผ่านตัว Step Up PW 500เพิ่มแรงดันไฟไปอยู่ที่21 โวลต์นะครับผมเพื่อจ่ายให้กับตัวแอมป์จิ๋ว TB 21ตัวเดียวนะครับผมส่วนแหล่งจ่ายไฟของตัว A07 Max เนี่ยผมก็จะใช้ผ่านตัวอะแดปเตอร์ 48 โวลต์ 5 แอมป์ของเขานะครับเพราะว่าผมจะทดสอบด้วยว่าอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยสามารถขับในส่วนของตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์ไหวไหมนะครับผมก็จะทดสอบให้แบบว่าของที่เขาแถมมาเนี่ยมันเพียงพอต่อการขับดอกซับ8 นิ้วไหมนะครับผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทดสอบทั้ง2แบบกันเลยนะครับผมว่าการขับในส่วนตัว Stereo Mode 2.0 มันจะเด่นขนาดไหนแล้วก็การขับตัวดอกลำโพงซับวูฟเฟอร์มันจะเด่นขนาดไหนครับไปดูกันได้เลยครับ
This is from and are out till the fragment of lava. This is from and are out till the fragment of lava. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on
silhouettes burning, embers rising high like a chemical fire. The flame won't die. Intertwined, darling, you and I. And nothing's coming. Just let go.
เคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเสียงที่ได้ฟังกันไปก็พอที่จะเห็นภาพโดยรวมเนาะก่อนที่เราจะไปสรุปเรื่องเสียงเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องการใช้พลังงานแล้วก็ความร้อนกันก่อนนะครับเริ่มต้นที่การใช้พลังงานกันเลยโดยการใช้พลังงานผมก็จะดึงตัวไฟจากอะแดปเตอร์48โวลต์5แอมป์ที่เขาให้มานะครับผมซึ่งผมไม่ได้ใช้ตัว DC วัตต์มิเตอร์วัดนะอันนี้ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากว่าตัวแจ็คที่เขาให้มามันจะเป็นขนาด 5.5 คูณ 2.5 ผมไม่มีคอนเนคเตอร์เชื่อมต่อตัว DC วัตต์มิเตอร์เพื่อวัดตัวแรงดันไฟแล้วก็วัดตัวกำลังวัตต์นะครับผมก็เลยไม่สามารถวัดได้อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมได้ฟังมาก็ไม่ได้รู้สึกนะครับผมว่าตัวอะแดปเตอร์มันจ่ายไฟไม่พอเพราะว่ามันก็ได้เสียงที่อิ่มทั้งตัว RL แล้วก็ตัวลำโพงซับอยู่นะครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับผมอะแดปเตอร์48โวลต์5แอมป์240 วัตต์ที่เขาให้มาก็เพียงพอต่อการใช้งานที่ไม่ได้เอ็กซ์ตรีมอะไรมากมายนะครับผมซึ่งคุณปรับวอลลุ่มบ่าย2บ่าย3อย่างเงี้ยมันมีกำลังเหลือๆแน่นอนนะครับผมยกเว้นแต่คุณจะเอาไปปรับสุดอันเนี้ยผมก็แนะนำว่าให้หาพวกอะแดปเตอร์48โวลต์10แอมป์มาใช้งานนะครับผมอันนี้ก็น่าเสียดายนะเขาไม่ได้แถมตัวอะแดปเตอร์10แอมป์มาให้นะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมไปลองเช็คราคาตัว48โวลต์10แอมป์ของทางอายิมาแล้วนะครับผมราคาตัวนึงก็แพงอยู่นะครับผมราคา 2,000 กว่าบาทเลยซึ่งผมก็เข้าใจแหละว่าทำไมเขาไม่แถมตัวนั้นมาเขาแถมเป็นตัวนี้มานะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาก็ของดีระดับหนึ่งเลยแล้วก็ถ้าคุณไม่ได้ไปอัดอะไรมากมายมันก็เหลือเฟือสบายๆนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องการใช้พลังงานก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับผมถัดมาก็จะเป็นเรื่องอุณหภูมิหรือว่าเรื่องความร้อนของตัวแอมป์จิ๋วนะครับผมก็จะดึงผลจากที่ผมเทสไปเมื่อกี้มาให้ได้ดูกันนะครับผมซึ่งตอนที่ผมเทสซับเนี่ยมันจะมีความร้อนที่สูงกว่าเทส RL นะครับผมก็เอาช่วงที่เทสซับมาให้ดูกันแล้วกันนะครับผมโดยผมก็จะเทสในห้องแอร์ประมาณสัก25องศานะครับซึ่งอุณหภูมิที่อยู่ในโซนด้านบนนะครับผมก็จะร้อนประมาณสัก 35.5 องศาเซลเซียสแล้วก็อุณหภูมิที่อยู่ด้านล่างนะครับผมที่อยู่ด้านล่างตัวเคสใกล้ๆกับไอตัว Heatsink IC ก็จะร้อนประมาณสัก39องศาเซลเซียสแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัวแจ็คต่อลำโพงครับก็จะร้อนประมาณสัก34องศาเซลเซียสแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นโซนแจ็ค DC ต่อไฟเลี้ยงครับก็จะร้อนประมาณสัก 34.1 องศาเซลเซียสแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นอุณหภูมิของอะแดปเตอร์แกนของเขานะครับผมก็ร้อนแค่30องศาเซลเซียสเองนะครับผมฟังไม่ผิดนะ30องศาเซลเซียสในขณะที่ผมกำลังอัดซับมันๆนะครับซึ่งข้อดีของอะแดปเตอร์แบบแกนก็ถือว่าน่าพอใจมากนะครับผมถ้าคุณหาอะแดปเตอร์48โวลต์อยู่ผมก็แนะนำอะแดปเตอร์แบบนี้กันเลยนะครับผมเพราะว่ามันใช้งานดีมากนะครับผมขนาดไม่ใหญ่นะคุณลองดูเทียบกับฝ่ามือผมเล็กๆเองยังไม่เท่าฝ่ามือผมเลยอุณหภูมิก็ไม่ร้อนนะครับผมกำลังไฟก็จ่ายเต็มอยู่เพราะว่าผมไปเห็นต่างชาติเขาเทสมาแล้วแหละโหลดจริงๆนะครับผมจะได้ประมาณสัก250วัตต์เลยจากสเปค240วัตต์ของเขาครับซึ่งอุณหภูมิก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมจุดที่ร้อนที่สุดก็จะอยู่ด้านล่างตัวเคสครับใกล้กับไอตัว Heatsink IC นะครับผมร้อนประมาณสัก39องศาก็ไม่ได้ถือว่าร้อนอะไรมากมายนะครับผมอุณหภูมิก็สบายๆหายห่วงนะครับผมเพราะว่าตัวแอมป์ตัวเนี้ยเขาก็เหมือนว่าจะจำกัดไม่ให้ค่าความเพี้ยนมันไปเกิน 1% กำลังมันก็เลยไม่ได้เยอะมากนะครับผมมันก็เลยไม่ได้ร้อนประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องความร้อนหรือว่าอุณหภูมิถัดมาก็จะเป็นสรุปเรื่องเสียงครับผมก็จะสรุปให้ฟังแยกเป็นเรื่องๆไปเลยก็แล้วกันแต่ก่อนอื่นผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคุณภาพของตัวเนื้อเสียงมันก็ขึ้นอยู่กับพวกแดกพวกปีโทนที่คุณนำมาเชื่อมต่อนะครับเนื่องจากว่าแอมป์จิ๋ว Ayima A07 Max ตัวเนี้ยเขาไม่ได้มีในส่วนของตัวภาคเตรียมสัญญาณภายในตัวนะครับผมเขาเป็นแค่ตัว power amp คุณภาพเสียงมันก็จะขึ้นอยู่กับพวกอุปกรณ์ที่คุณนำมาเชื่อมต่อเป็นหลักครับแต่ว่ายังไงผมก็จะสรุปในอุปกรณ์ที่ผมนำมาเชื่อมต่อให้ได้ฟังกันนะครับผมเรื่องแรกก็จะเป็นระยะความกว้างของวิติเวทีเสียงนะครับก็ถือว่ามีความกว้างอยู่ในระดับมากเลยนะครับผมก็ถือว่ากว้างโปร่งฟังสบายสุดๆครับถ้าคุณเป็นคนที่ฟังแนวเนี้ยอยู่แล้วนะครับผมคุณจะชอบมากครับซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบฟังแนวมิติเวทีกว้างๆนะครับผมแล้วก็จังหวะที่แบบว่าเสียงเครื่องดนตรีซ้ายขวามาแบบว่าพร้อมกันหรือว่ามาไม่พร้อมกันนะครับผมก็รู้สึกได้เลยนะครับ
นะครับว่าแยกออกอย่างชัดเจนมากนะครับผมซึ่งระยะเวทีมันกว้างแล้วมันทำให้การแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากครับแล้วก็เรื่องถัดมาครับก็จะเป็นเรื่องการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นแต่ละอันนะครับผมเท่าที่ผมได้ฟังมาเนี่ยครับผมรู้สึกได้เลยนะครับผมว่าเครื่องดนตรีเนี่ยมันมาเป็นชิ้นเป็นอันดีงามมากนะครับผมคุณรู้ได้เลยนะครับผมว่าเสียงตัวเนี้ยเป็นของเครื่องดนตรีตัวไหนนะครับผมแล้วก็จะรู้ได้เลยนะครับว่ามันมีระยะแบบว่าห่างจากเรามากน้อยเพียงใดนะครับผมก็ถือว่าแยกได้ชัดเจนสุดๆครับก็ถือว่าน่าพอใจแล้วก็น่าชื่นชมมากเลยนะครับผมโดยแอมจิ๋วที่ผมเคยจับแล้วแยกเสียงดีๆตัวสุดท้ายก็น่าจะเป็นตัว aptX 2แล้วก็ตัว DSA 1ครับซึ่งพวกนั้นเนี่ยแยกโหดมากนะครับผมแต่ว่าพอมาเจออายิมาตัวเนี้ยพวกนั้นกลายเป็นแบบว่าระดับธรรมดาไปเลยนะครับผมตัวเนี้ยแยกได้แบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันสุดๆครับอันนี้ยอมรับเลยแล้วก็พวกเครื่องดนตรีที่หลังเวทีที่หลังแบ็กกราวน์นะครับผมขุดมาได้แบบว่าชัดเจนทุกชิ้นเลยนะครับผมไม่มีขาดตกบกพร่องเลยอันนี้ก็ถือว่าน่าตกใจสุดๆนะครับผมยังไม่เคยฟังแอมจิ๋วตัวไหนเลยที่มันให้น้ำเสียงที่แยกรายละเอียดแล้วก็ขุดรายละเอียดได้ดีเท่านี้นะครับแล้วก็เรื่องต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องนะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของแอมจิ๋วตัวนี้อีกย่านหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเสียงกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะติดไปทางโทนใสเคลียร์พุ่งไกลแล้วก็มีความชัดเจนสูงนะครับผมแล้วที่สำคัญเลยว่าแม้ว่าคุณจะเร่งตัวโวลูมมากน้อยเพียงใดนะครับผมเสียงกลางของเขาไม่มีอาการเสียงแตกผ้าเลยนะครับผมก็ยังงงเลยว่าลำโพงผมมันดีขนาดนี้เหรอทำไมฟังแอมจิ๋วตัวอื่นถ้าเร่งเยอะๆเสียงกลางมันจะแตกผมก็นึกว่าลำโพงมันสุดนะครับผมแต่ว่าพอมาเจอ AIYIMA A07 Max ตัวเนี้ยเสียงกลางไม่มีอาการแตกไม่มีอาการผ้าเลยครับถือว่าเป็นเสียงกลางที่ไพเราะมากนะครับผมถ้าคุณเป็นคนแบบว่าชอบฟังเสียงคนร้องจ๋าๆเนี่ยคุณไม่ควรพลาดเลยนะครับแล้วก็ตัวเสียงกลางนะครับเขาก็จะไม่ได้ชนกับพวกเครื่องดนตรีด้วยนะครับผมเขาจะแยกเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเลเยอร์ไม่ได้ซ้อนทับกันอยู่นะครับผมมันก็เลยทำให้การฟังแบบว่ามีมิติมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับผมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนตัวเรื่องเสียงสูงเสียงแหลมครับอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับผมเสียงสูงเสียงแหลมมีความกังวานมีความใสเคลียร์ไม่แสบหูเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญเลยคือว่ามันจะมีหางเสียงตามท้ายนะครับซึ่งตัวปีที่ผมนำมาต่อเนี่ยมันจะเป็นปีหลอดนะครับผมซึ่งปีหลอดให้เสียงพวกเสียงสูงที่มีความหวานระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็มันจะมีความพิ้วที่ปลายด้วยครับปลายมันจะไม่แบบว่าคมมันแสบหูนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าได้ละเอียดตัวเสียงที่เป็นเสียงจากหลอดสุญญากาศค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องเสียงสูงถัดมาก็จะเป็นตัวเสียงเบสนะครับผมจะพูดอยู่2อย่างนะก็คือว่าเสียงเบสของตอนที่ผมเทสเอาไปขับ RL นะครับผมแล้วก็ตัวเสียงเบสตอนที่ผมเอาไปขับตัวซับวูฟเฟอร์เสียงเบสตอนที่ผมเอาไปขับตัว RL นะครับผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าตัวเสียงเบสหรือว่าเสียงย่านต่ำเนี่ยมันออกจะบางไปหน่อยนะครับผมมันไม่ค่อยมีน้ำมีนวลเลยแต่ว่าคุณภาพมันก็โอเคอยู่นะครับผมมันจะได้ดีอยู่ในช่วงที่แบบว่ากลับตัวไวกระชับนะครับผมเอาเป็นว่าตัวเสียงเบสถ้าคุณไปขับในส่วนของตัว RL Channel เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่ข้อดีข้อเด่นเท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่าพอฟังในระดับหนึ่งนะครับผมไม่ได้น้อยเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดีเลยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นเสียงเบสหรือว่าเสียงซับตอนที่ผมเอาไปขับตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าทำได้อยู่ในเกณฑ์กำลังดีนะครับผมไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีเหมือนตอนที่ผมเอาไปขับตัวเสียงกลางเลยก็ถือว่าพอฟังอยู่ครับผมเบสก็ค่อนข้างที่จะกระชับการลงความถี่ลึกก็ทำได้ดีนะครับผมแต่ว่าความถี่ที่แบบว่าเป็นย่าน 60-70 เฮิรตซ์เนี่ยผมยังมองว่ามันก็ยังไม่สนุกเท่าไหร่นะครับผมเคยฟังตัวลำโพงที่ผมเทสอยู่นะตอนเนี้ยกับแอมจิ๋วตัวอื่นมันก็จะทำได้ดีกว่านี้นะครับผมที่เป็นพวกแอมจิ๋ว ZK1602 3002นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวช่องซับของพวกแอมจิ๋ว TB21 ST21 อะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็ยังทำย่านความถี่
สูงๆได้ดีกว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมซึ่งผมดึงสัญญาณตัวเสียงซับจาก TB21 นะครับผม TB21 เสียงมันก็ดีอยู่นะเสียงซับแต่ว่ามันก็ยังให้เสียงซับที่ยังไม่สู้ช่องซับเดิมๆของ TB21 นะครับผมเอาเป็นว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้แล้วครับผมไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีนะครับผมสำหรับย่านซับเบสครับผมเลยมองว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมเรื่องเสียงกลางเสียงสูงเนี่ยถือว่าเด่นมากนะครับผมเด่นแบบเด่นสุดๆเลยแต่ว่าในย่านซับเบสผมก็ให้อยู่ในระดับเกณฑ์พอใช้ก็แล้วกันนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียงก็ถือว่าน่าพอใจนะครับผมผ่านใช้งานได้ดีเลยถัดมาก็จะเป็นเรื่องสัญญาณรบกวนนะครับผมเท่าที่ผมได้ไปลองใช้งานมาต่อกับพวกปีโทนต่างๆนะครับผมไม่ได้เจอสัญญาณรบกวนเลยครับขนาดที่ว่าไอตัวปีโทนที่เป็นปีหลอดตัวนี้ครับผมที่ผมใช้งานอยู่มันจะมีสัญญาณรบกวนคางเป็นแบ็กกราวด์อยู่นะครับพอผมเอามาต่อกับตัว AIYAMAHA A07 Max ผมก็ไม่ได้เจอสัญญาณรบกวนเลยนะครับผมเดาว่าตัว AIYAMAHA A07 Max ตัวนี้นะครับผมทำระบบกาวมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมถึงแม้ว่าปีผมมีสัญญาณรบกวนพอมาต่อปุ๊บมันไม่มีซะงั้นนะครับผมมันเงียบกริบเลยอันนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับผมทำระบบได้ค่อนข้างที่จะดีมากครับแต่ว่าก็จะเจอสัญญาณรบกวนอยู่เล็กน้อยในกรณีที่ว่าคุณเอาไปเชื่อมต่อไปตัวแปลง High to Low นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดังมากจนน่ารำคาญครับแล้วก็มันเป็นเรื่องปกติด้วยนะครับผมเพราะว่าสัญญาณจาก High to Low เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมคุณก็ไปลองฟังในคลิปนี้กันได้สำหรับเสียงสัญญาณรบกวนเล็กๆน้อยๆของแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมก็จะเจอในส่วนของตัวการใช้งานโมโนโหมดกับตัวดอกลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังนะครับผมว่ามันจะดังขนาดไหนอันนี้ก็คือว่าเสียงที่ออกจากตัวดอกลำโพงซับนะครับก็ค่อนข้างเบาอยู่นะครับผมแต่ว่าแอมป์ตัวเนี้ยมันจะเป็นการที่ว่าสัญญาณมันลงกาวเฉยนะครับผมพอผมจับไอ้ตัวเคสตัวเนี้ยเสียงสัญญาณรบกวนมันก็จะดรอปลงนะครับผมแทบจะไม่ได้ยินเลยแหละเดี๋ยวผมจะเอามือแตะๆให้ดูนะครับผมว่ามันจะหายไหมอันนี้ยังไม่แตะนะพอผมแตะเข้าไปก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับผมมันเป็นไฟลงกาวเฉยครับไม่ได้มีอะไรให้ซีเรียสมากมายครับผมก็จะเจอในกรณีที่ว่าใช้งานกับตัวแปลง High to Low เฉยครับถ้าคุณไปใช้งานกับพวกปีที่มันเป็นปีซับมันก็ไม่มีปัญหานะครับผมเพราะว่าไฟมันรั่วจากไอตัวระบบ High to Low เฉยนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายหรอกครับจากคลิปคุณจะเห็นได้ว่ามันก็มีเสียงคางเล็กน้อยนะครับผมเป็นเสียงฮัมที่ออกมาจากตัวลำโพงซับซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานนะครับผมคุณไปนั่งอยู่ไกลมันก็ไม่ได้ยินแล้วครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องสัญญาณรบกวนก็ถือว่าผ่านใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็การเปิดปิดนะครับผมก็ไม่ได้มีเสียงตุ๊บแต่อย่างใดนะครับผมทั้งการเปิดแล้วก็การปิดซึ่งผมใช้งานกับตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาก็ถือว่าผ่านเลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องสัญญาณรบกวนถัดมาก็จะเป็นเรื่องความแรงหรือว่าความดังนะครับเท่าที่ผมได้ไปลองใช้งานมาในหลายๆกรณีนะครับผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าความแรงหรือว่าความดังของเขาเนี่ยเหมือนเขาจะจำกัดไว้ไม่ให้ค่าความเพี้ยนมันเกิน 1% นะครับผมมันก็เลยทำให้กำลังขับที่ออกจากตัวช่องลำโพงจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ถึงตัวสเปคนะครับผมเพราะว่าถ้าถึงตัวสเปคเนี่ยมันจะเป็นค่าความเพี้ยนที่ 10% อย่างที่ผมบอกไปใน datasheet IC TV3255 นะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องปกติครับหลายๆผู้ผลิตก็จะมักเคลมกันพวกค่ากำลังขับสูงสุดอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าการที่เขามาทำจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องไม่ให้ค่ามันเพี้ยนมากนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณไปฟังค่าเป็นเพี้ยนเสียงมันก็จะแตกผ้านะครับผมมันดังก็จริงแต่ว่าเสียงมันก็จะไม่น่าฟังนะครับผมอันนี้ผมมองว่าเขาทำมาแบบนี้นะครับผมดีแล้วนะครับผมแต่ว่าค่าความเพี้ยนไม่เกิน 1% มันก็ได้กำลังขับเยอะอย่างที่ผมเคยบอกไปในตอน datasheet นะครับผมมันก็เพียงพอต่อการขับพวกลำโพงเสียงกลาง8นิ้ว10นิ้วนะครับผม 6.5 นิ้วนี่สบายๆหายห่วงเลยแล้วก็ตัวลำโพงซับนี่ก็จะได้ประมาณพวก10นิ้วแม่เหล็ก1ชั้น2ชั้นนะครับผมก็สามารถขับได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องความแรงหรือว่าความดัง
ถัดมาเรามาดูข้อดีข้อเสียแล้วก็ข้อสังเกตของ MG ตัวนี้กันเลยนะครับเริ่มต้นที่ข้อดีกันก่อนข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของเรื่องคุณภาพเสียงครับคุณภาพเสียงย่านกลางแล้วก็ย่านสูงจัดว่าโคตรโหดเลยนะครับผมโหดสุดเท่าที่ผมเทสมาแล้วยังไม่มี MG ตัวไหนที่ให้รายละเอียดเสียงได้ดีเท่านี้แล้วก็เสียงกลางที่แบบว่าเร่งเยอะๆไม่มีอาการแตะผ้าเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวเสียงสูงก็ค่อนข้างที่จะพิ้วไหวดีมากนะครับผมวันนี้ขอชื่นชมเลยเป็นเสียงที่ค่อนข้างไพเราะมากครับแล้วก็ข้อดีถัดมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่เขาให้มาครับก็ให้พวกคาปาเกรดดีๆมานะครับผมงานประกอบ PCB ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับผมวันนี้ไม่มีข้อติเลยนะครับผมแล้วก็ข้อดีถัดมาก็จะเป็นในส่วนตัวลูกเล่นที่เขาให้มาครับไม่ว่าจะเป็นตัวการสลับโหมดโมโนโหมดกับสเตอริโอโหมดนะครับผมสามารถสลับได้แบบว่าง่ายดายมากแล้วก็ลูกเล่นไลน์เอานะครับผมคุณสามารถนำไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้เยอะแยะมากมายนะครับผมมันทำให้แบบว่า MG ตัวเนี้ยมีลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเคสที่เขาให้มาครับก็เป็นเคสอลูมิเนียมอย่างดีนะครับผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดนะครับผมมันจะเป็นเคสอลูมิเนียมแบบว่าผิวสัมผัสดีมากนะครับผมสัมผัสแบบว่านุ่มๆเลยแล้วก็ตัวปุ่มนะครับจูนมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากเวลาหมุนแล้วมันรู้สึกสมูทดีนะครับผมมันทำให้แบบว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันดูหรูดูแพงนะครับแต่ราคามันก็ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านหลังที่เขาให้มานะครับผมเนี่ยพวกช่องต่อลำโพงก็ให้มาแบบว่าเป็นแจ็คหัวกล้วยครับสามารถเชื่อมต่อลำโพงได้ง่ายดายนะครับผมแล้วก็ตัวแจ็ค DC ก็ให้ของดีมานะครับผมเป็นแบบว่าโกเพดครับทนความร้อนสูงแล้วก็เคี่ยวข้างในก็ใหญ่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นขนาด 5.5 คูณ 2.5 นะครับผมแล้วก็ข้อดีต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์แหล่งจ่ายไฟที่เขาให้มาก็ให้มาเป็นแบบว่าแกนอะแดปเตอร์นะครับผมกำลังไฟก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆครับแต่ว่าตัวแรงดันเนี่ยน่าพอใจมากนะครับผมเพราะว่าเขามีให้เลือกทั้งตัว36โวลต์แล้วก็48โวลต์ครับซึ่งแรงดันมันส่งผลต่อกำลังขับนะครับผมถ้าคุณเอาตัว36โวลต์5แอมป์กับ48โวลต์5แอมป์มาเทียบกันนะครับผมมันจะต่างกันเยอะมากครับแล้วก็คุณเพิ่มตัว36โวลต์เป็น10แอมป์ก็ได้48โวลต์5แอมป์เทียบกันก็ได้นะครับผมมันจะสู้ตัว48โวลต์5แอมป์ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไอตัวแรงดันมันจะส่งผลมากนะครับผมต่อตัวกำลังขับของ MG นะครับผมคุณก็ไปดูในตัวตารางที่ผมให้ดูไปตอนต้นคลิปได้นะครับผมว่ามันจะส่งผลขนาดไหนผมก็แนะนำว่าให้คุณเพิ่ม200มา48โวลต์นะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็หาพวก48โวลต์10แอมป์มาใช้งานเลยก็ยังดีมากนะครับผมประมาณนี้แหละสำหรับเรื่องข้อดีครับก็ถือว่ามีให้เยอะแยะมากมายนะครับผมพูดแบบว่าจนเจ็บคอแล้วนี่แล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของเรื่องข้อเสียสำหรับแอมตัวนี้นะครับผมมองว่าข้อเสียเรื่องแรกก็จะอยู่ในส่วนของตัวเรื่องเสียงย่านเบสหรือว่าย่านซับนะครับผมมองว่ามันยังทำได้ดีไม่เท่าไหร่ครับซึ่งผมลองเอาพวกอุปกรณ์อื่นๆมาเค้นตัวเสียงเบสดูแล้วนะครับมันก็เค้นได้ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับผมก็เลยมองว่า MG ตัวเนี้ยก็ยังไม่ได้เก่งย่านแบบว่าเสียงเบสเสียงซับเท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็ข้อเสียต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการถอดไอตัวแผงวงจรตัวนี้นะครับผมมาอัปเกรดออฟแอมครับซึ่งผมมองว่ามันถอดยากไปนิดนึงนะครับคุณต้องขันน็อตสไลด์ไอตัวแผงวงจรออกมานะครับผมอยากให้มันง่ายๆแบบนี้นะครับยกตัวอย่างไอตัวปีโทนตัวนี้เลยซึ่งปีโทนตัวนี้คุณไม่ต้องถอดแบบว่าเพจด้านหน้าเพจด้านหลังนะครับคุณขันแค่น็อต4ตัวคุณสามารถดึงฝามันออกมาได้เลยนะครับเนี่ยฝามันจะเป็นอย่างเงี้ยคุณสามารถดึงฝาแล้วก็คุณจะเห็นด้านบนแบบนี้นะครับคุณสามารถอัปเกรดเอาแวมอัปเกรดพวกอุปกรณ์หลอดได้แบบว่าง่ายดายมากครับซึ่งผมอยากให้เขาทำแบบนี้นะครับมันจะสามารถอัปเกรดพวกเอาแวมได้แบบว่าง่ายดายนะครับคุณไม่ต้องไปลงทุนถอดออกหมดนะครับมันยุ่งยากมากเลยเพราะว่าการจูนเอาแวมนะครับมันก็ต้องเปลี่ยนฟังเรื่อยๆยิ่งถ้าใครมีเอาแวมเยอะๆนะครับคุณก็แบบว่าอยากจะเปลี่ยนมันฟังเรื่อยๆวันนี้อยากจะฟังคู่นี้พวกนี้อยากจะฟังคู่นี้อย่างนี้นะครับซึ่งผมมองว่าถ้าคุณมาเสียเวลาสไลด์ถอดออกมาแบบนี้มันยุ่งยากเกินไปนะครับประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องข้อเสียแล้วก็ข้อสังเกตนิดหน่อยสำหรับแอมจิ๋วตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในส่วนของตัวสัญญาณ Input ที่คุณส่งเข้าไปยังตัวแอมจิ๋วตัวนี้นะครับถ้าหากว่าพวก
ปีโทนพวกแดกของคุณแรงไม่พอนะครับเสียงมันแทบไม่มีเลยนะครับผมลองเอาไอ้ตัวโมดูลสัญญาณบลูทูธนะครับผมที่เป็นตัวZK QCC 5125ตัวเนี้ยมาเชื่อมต่อเพียวๆกับไอ้ตัวแอมจิ๋ว Ayima A07 Max นะครับผมพบว่าเสียงมันแทบไม่ดังเลยนะครับผมขนาดที่ว่าผมเล่นกับมือถือสุดผมเล่นกับไอ้ตัวบลูทูธสุดแล้วมันก็ไม่ได้มีความดังอะไรออกมาเลยนะครับผมปรับแอมจิ๋วเกือบสุดเนี่ยแทบไม่ดังเลยครับ ก็คือว่าคุณต้องใช้พวกแดกที่มันแรงระดับหนึ่งนะครับผมอย่างผมก็ต้องใช้ไอ้ตัวแดกตัวเนี้ยแดกตัวเนี้ยมาคู่กับไอ้ตัวปีโทนตัวเนี้ยมันถึงจะแบบว่าแรงพอที่จะหมุนวอลลุ่มแบบว่าไม่ต้องเยอะมากนะครับผมจะเห็นได้ว่าผมก็จะหมุนแค่ประมาณสักบ่าย2ถ้าคุณไปหาแบบว่าแดกที่มันแรงไม่พอนะครับผมหรือว่าปีโทนที่มันแรงไม่พอเนี่ยคุณก็ต้องเร่งวอลลุ่มเยอะหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือข้อสังเกตของเขาครับซึ่งผมเดาว่ากรณีที่เขาทำมาแบบนี้นะครับผมน่าจะเป็นเพราะว่าเขาพยายามกรองตัวเสียงน้อยออกไปนะครับผมให้มันไม่มีน้อยคางเป็นแบ็กกราวด์มันก็เลยทำให้ตัวสัญญาณเสียงมันดรอปลงนะครับผมก็เลยต้องไปเพิ่มแบบว่าให้เกณฑ์มันมาแรงๆเอาแทนนะครับผมก็คล้ายๆกับกรณีที่ว่าคุณไปใส่พวกฟิลเตอร์กรองน้ำหรือไปใส่พวกตะแกรงกรองน้ำนะครับผมถ้าแรงดันน้ำคุณแรงไม่พอน้ำมันก็จะไหลเบาใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าแรงดันน้ำคุณมากพอเงี้ยน้ำมันก็ไม่ได้ไหลเบามากนะครับผมมันจะคล้ายๆกรณีแบบนี้แหละครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องข้อสังเกตของ MG ตัวนี้สุดท้ายถ้าหากถามว่า MG ตัวนี้น่าเล่นน่าซื้อไหมส่วนตัวผมมองว่าน่าเล่นนะครับผมถ้าคุณเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเน้นรายละเอียดเสียงเน้นคนร้องเพราะเน้นเสียงสูงพิ้วๆมีความเป็นประกายไม่แสบหูนะครับผมแอมจิ๋วตัวเนี้ยจะเหมาะกับคุณมากเลยนะครับถ้าคุณเป็นสายฟังเพลงแบบว่า audio file เน้นเสียงที่ออกไปทาง Hi Fi High End นะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเด็ดมากเลยครับเพราะว่าผมเอาไปฟังอยู่หลายวันนะก่อนที่ผมจะเอามารีวิวนะครับผมเพราะว่ามันฟังแล้วมันแบบว่าเพราะสุดๆเลยนะครับผมแต่หากว่าคุณซื้อมาเพื่อเอามาขับซับเบสโดยเฉพาะนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้เด่นย่านซับเบสมากนะครับผมถ้าคุณจะมาขับซับเบสจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้ไปซื้อพวกAyimaบอร์ดฟ้า100วัตต์นะครับผมเอามาขับไอตัวซับวูฟเฟอร์สัก 6.5 นิ้ว8นิ้วไม่เหล็ก1ชั้นมันก็ขับได้สบายๆนะครับผมหรือจะเอาไปซื้อพวกZK 6001นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่า ZK 6001ก็ขับพวกลำโพงซับ10นิ้วแล้วก็12นิ้วได้บางดอกนะครับผมพวกนั้นเนี่ยมันจะขับซับโดยเฉพาะได้เพราะมากนะครับผมถ้าคุณเอาไอตัว A07 Max ตัวนี้นะครับผมมาขับซับอันนี้ผมก็ยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมถ้าเอามาขับกลางแถมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อเลยนะครับประมาณนี้ครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องราคาครับบางคนอาจจะมองว่าสูงนะครับผมแต่คุณต้องได้มาจับตัวจริงนะครับผมมองว่าราคา 2,000 กว่าบาทเนี่ยมันไม่ได้แพงเลยนะครับผมเพราะว่าตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มามันก็ป่าไป800แล้วนะครับถ้าเอา800เป็นลบออกจาก 2,700 ไอตัวแอมตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก 1,900 นะครับผมซึ่ง 1,900 คุณได้น้ำเสียงระดับนี้คุณได้ไส้ในระดับเนี้ยแล้วก็คุณได้ตัวเคสแบบนี้นะครับผมมันหายากมากนะครับผม อย่างพวกตัวที่มันเปื่อยนะครับราคามันก็เป็นพันแล้วนะที่มันเป็นสเปคเดียวกันเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับผมมองว่ามันครบจบในตัวเดียวแล้วครับคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้วคุณซื้อแอมมาคุณได้ทั้งตัวแหล่งจ่ายไฟได้คู่มือดีๆนะครับผมคุณก็มาเสียบตัวตู้ลำโพงใช้งานได้เลยนะครับประมาณนี้ครับผมถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับยังไงช่องยานแมวก็ต้องขอบคุณทาง Ayima ด้วยนะครับผมที่ได้ส่งแอมจิ๋วดีๆแบบนี้มาให้ช่องยานแมวได้ทำการทดสอบนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะตกใจในคุณภาพเสียงมากนะอันนี้ต้องขออวยตามตรงเลยนะครับผมแล้วก็ต่างประเทศก็อวยกันเยอะมากครับสำหรับแอมตัวนี้ผมไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมเขาถึงแบบว่ากล้าส่งมาให้ผมได้ทำการทดสอบนะครับผมเพราะว่าคนชมเยอะมากครับแอมตัวนี้พอมาฟังจริงๆมันก็ไม่แปลกใจเลยนะครับผมที่ทำไมเขาชมขนาดนี้ประมาณนี้นะครับผมไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ